วันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะครับที่อยากจะมาไลฟ์นะครับอยากจะมาไลฟ์ไม่รู้จะมีใครเข้ามาดูพี่หรือเปล่ามาคุยกับพี่หรือเปล่านะครับแต่ก็อยากจะมาคุยโดยหัวข้อที่จะคุยในวันเนี้ยเราจะมาคุยว่ามันอะไรนะครับมันคือสาเหตุที่ทำให้เราเจอปัญหาที่เราเจออยู่แล้วมันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นบ่อยครั้งนะครับหลายๆคนทำงานไอทีหรือจริงๆอาจจะทำงานด้านอื่นก็ได้นะครับอยู่ดีๆวันเนี้ยนะครับเราทำงานของเราอยู่เอาสายไอทีนะเราคนไอทีนะครับอยู่ๆวันนี้เนี่ยเราทำงานอยู่เราเจอปัญหานะครับปรากฏว่านะก็มีใครสักคนในองค์กรของเราซึ่งเป็นคนที่ได้ถูก assign หรือได้ถูกมอบหมายนะแล้วเข้าไปเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานั้นปรากฏว่าเฮ้ยพอเข้าไปปุ๊บนะครับแทนที่ปัญหามันจะแก้แต่มันไม่โดนแก้น่ะสิปัญหามันใหญ่กว่าเดิมปัญหามันร้ายแรงกว่าเดิมนะครับอันนี้เคยเจอไหมนะครับหรือตัวเราเองนะบางครั้งเนี่ยนะครับเราเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆนะที่มันเกิดขึ้นแล้วปรากฏว่าเราเองนะครับเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานะและสุดท้ายเองเนี่ยเราไม่สามารถแก้ปัญหานั้นได้นะกลายเป็นว่าเกิดร้ายแรงกว่าเดิมอีกอันนี้คืองานด้านไอทีพี่บอกเลยนะครับว่าไม่ว่าเราจะเป็นคนไอทีที่ดูแลระบบอะไรก็ตามนะมักจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นพี่ก็เลยอยากมาคุยกับพวกเรานะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาก็อยากจะทักทายพวกเราทุกคนนะครับสบายดีไหมนะพี่รักเองเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ ว่าคลิปนะครับที่เกี่ยวกับไอทีทำ lab ทำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ทำเยอะหรือถี่ขึ้นนะครับเนื่องจากช่วงนี้เองเนี่ยงานพี่รักค่อนข้างที่จะชุมเหลือเกินนะครับเพิ่งซาไปนะครับเดี๋ยวก็มาอีกนะแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าเนื่องจากว่าเป็นงานสำคัญที่จะต้องเอาตัวลงไปด้วยกับทีมงานจริงๆก็ช่วยกันนะครับให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทีมงานของพี่รักเองนะช่วงนี้ก็ทำงานเยอะนะครับทั้งงานหน้างานก็เยอะนะครับงาน ต่างๆทั้ง Server System ทั้งเป็นคนที่ช่วยลูกค้าแก้ไขปัญหาก็เยอะนะครับปลายปีนี้ค่อนข้างที่จะเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ก็มันก็สนุกแต่มันก็ได้เห็นนะครับว่าเอ่อในปัจจุบันเนี่ยมันยังเกิดปัญหาด้านไอทีต่างๆนานาขึ้นมากมายนะครับปัญหาหนึ่งที่เจอและอยากจะชวนคุยนะครับก็คือเรื่องที่ตั้งหัวข้อนี่แหละ แต่อีกอันหนึ่งที่อยากจะอยากจะเล่าแล้วก็อยากจะถามพวกเราเหมือนกันนะครับหลายๆบริษัทองค์กรเอกชนนะครับองค์กรเอกชนหรือแม้กระทั่งองค์กรที่เป็นรัฐบาลกึ่งรัฐบาลเงี้ยมันก็มีปัญหาคล้ายๆกันนะไม่ใช่ว่าองค์กรเอกชนมีตังค์แล้วจะแบบใช้ตังค์ในทิศทางที่แบบนะซื้อๆๆอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะครับสิ่งหนึ่งที่ที่พูดอย่างงี้ก็เพราะว่าเอ่อระบบไอทีเนี่ยสำคัญอยู่ตรงที่คำว่าระบบไอทีเนี่ยมันมีหลายส่วนแต่จะเจาะจงเข้ามาที่ส่วนที่มันอยู่ในห้องดาตาเซ็นเตอร์ส่วนที่มันอยู่ในห้องดาตาเซ็นเตอร์ซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญนะครับขอเวลาแป๊บหนึ่งไปหยิบแว่นตานิดหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้ก็เกิดปัญหาเยอะนะครับคือระบบบางระบบของหลายๆองค์กรมันเริ่มสมมุติว่าเคยซื้อมาใหม่ใช่ไหมตอนเนี้ยมันก็ผ่านเวลามา3ปีอย่างเงี้ยมันจะเข้าปีที่4อย่างเงี้ยหลายๆองค์กรก็เริ่มที่จะต้องนะครับหลายๆองค์กรก็เริ่มที่จะมานั่งนึกแล้วจะต้องทำยังไงต่อนะครับเป็นเกือบทุกองค์กรเลยนะครับในในช่วงเวลาเขาเรียกว่าคาบเกี่ยวอะที่พี่รักเจอเนี่ยตอนเนี้ยคือ1แหละ ถ้าเป็นฮาร์ดแวร์ถ้าเป็น System Infrastructure ไม่ว่าคุณจะใช้ VMware คุณจะใช้ Nutanix คุณจะใช้แบรนด์ใดๆก็ตามที่เป็น Infrastructure งานด้านไอทีมันมีหลายอย่างนะครับนะคุณสามารถเก่งได้หลายอย่างนั่นคืองานด้านไอทีอย่างเช่น System Infrastructure
รือคุณจะไปเก่งอะไรที่มันอยู่บน Cloud คุณก็เก่งไปนะครับพี่รักเคยมี diagram หนึ่งที่ทำเป็น presentation นะครับซึ่ง diagram นี้มันจะบอกว่านะครับข้างล่างข้างล่างของระบบเนี่ยมันก็คือ Hardware ใช่ไหมให้พวกเราคิดตามนะข้างล่างคือ Hardware System นะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ Network Storage หรือไม่ว่าคุณจะมีอุปกรณ์ที่มาผสานกันเรียกว่าเป็น Hyperconvert หรือเป็นอะไรก็ตามปัจจุบันมันคือ Virtualized Technology และข้างล่างก็จะมี Network ใช่ไหม Network สำคัญอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Network แบบไหน Core Switch นะครับแล้วแต่ขนาดองค์กรขนาดใหญ่ Core Switch ก็ใหญ่ตามใช่ไหมครับ Firewall นะครับเน็ตเวิร์กเนี่ยก็มีเน็ตเวิร์กที่มันเป็น Core Switch แล้วก็เน็ตเวิร์กที่อยู่ใน building ต่างๆตึกต่างๆอันนี้ก็เป็นระบบเน็ตเวิร์กนะครับแล้วก็ยังมี Firewall ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมี Server System Infrastructure และสำคัญที่สุดใน layer ที่พี่กำลังจะบอกก็คือต่อให้เรามีเซิร์ฟเวอร์แล้วเอา virtualization มาครอบคุณจะเป็น VMware คุณจะเป็น Proxmox คุณจะเป็นอะไรก็ตาม Nutanix หรือยี่ห้ออื่นๆที่ผมไม่ได้พูดนะครับจะเป็น SANFOR จะเป็นอะไรก็ตามมันคือ Hyperconvert มันคือ virtualization หรือเป็น Cloud เลยก็ได้มันก็เหมือนกัน layer ที่อยู่ข้างบนก็คือ virtual machine virtual machine ก็คืออะไร virtual machine ที่พูดถึงนี้ก็ไม่ว่าจะเป็น Linux ไม่ว่าจะเป็น Windows นะครับ on top เครื่อง Linux หรือ Windows ก็คือฟีเจอร์หรือ role ต่างๆถูกไหมฟีเจอร์หรือ role ต่างๆของระบบอย่างเช่นพวกเรานะครับใช้งานระบบ System Infrastructure ของ Microsoft ก็เป็น Active Directory ใช่ไหมครับเป็น Windows Server เป็นไฟล์แชร์เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์เป็น DHCP Server เป็นนั่นโน่นนี่ต่างๆนี่ก็คือ layer ที่มันเป็น OS บวกฟีเจอร์นะครับซึ่งสำคัญอันนี้สำคัญนะครับนะที่ว่าไอ้ตรงนี้สำคัญก็เป็นงานอีกหนึ่งศาสตร์และก็ยังมีอย่างเช่นในบริษัทเราอะมันมีเรามีแอปพลิเคชันในบริษัทนะจะเป็น Windows แอปหรือจะเป็นเว็บแอปก็แล้วแต่หรือจะเป็น ERP ก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่าเนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ว่าเนี่ยนะมันก็เป็น System ที่อยู่บนตรงนี้อีกนะดังนั้นเนี่ยเวลาเรามองเองเนี่ยเราก็จะมองเห็นตั้งแต่ layer ที่เป็นแอปพลิเคชันแล้วเวลาเรามองระบบในองค์กรของตัวเองนะต้องฝึกมองให้ออกนะครับใครทำไอทีอยู่แล้วไม่เคยมองระบบขององค์กรตัวเองให้ออกนี่ถือว่าขาดทุนนะครับไม่ใช่ว่าคุณดูเน็ตเวิร์กคุณก็จะดูแต่เน็ตเวิร์กอยู่อย่างนั้นแหละนะคุณต้องดูภาพรวมให้ออกนะครับโดยเฉพาะคนที่ดู System Admin ในบริษัทต่างๆตอนนี้นะองค์กร1-1เนี่ยมันมีคนไม่เยอะหรอกนะ2-3คนณปัจจุบันยกเว้นองค์กรมันใหญ่จริงๆ ถูกไหมครับองค์กรใหญ่จริงๆถึงจะมีคนเยอะมากๆนะครับแล้วพอคนเยอะมากๆกลายเป็น Specialist จริงๆคำว่า Specialist มันดูเท่นะมันดูเท่แต่มันแฝงมาด้วยความข้อจำกัดข้อจำกัดที่ว่าคืออะไรรู้ไหมข้อจำกัดที่ว่ามันก็คือพอเราเองเนี่ยรู้แค่บางส่วนส่วนอื่นไม่ใช่หน้าที่เราเราก็เลยไม่รับผิดชอบและเราไม่อยากรู้ มันก็คืออันตรายอย่างหนึ่ง มันเหมือนพอขาดคนใดคนหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับเขาพยายามที่จะมองว่าให้เชี่ยวชาญแต่ละด้านแต่ละด้านไปเลยหรือในอีกนัยยะก็คือไม่อยากให้คนคนหนึ่งมันเก่งทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งก็จะต้องมี specialist เลยด้านนั้นด้านนู้นด้านนี้ซึ่งหลักการนี้จริงๆมันก็ไม่ได้ผิดอะไรมันก็ถูกต้องนั่นแหละเพราะงานบางงานมันต้อง specialist ไปเลยงานบางงานมันจะต้องลึกไปเลยแต่ในเวย์ที่อย่างพี่รักเคยไป implement ระบบนะครับ Microsoft Exchange Server Migration Exchange Server เลยให้ลูกค้าที่หนึ่งที่กรุงเทพนะครับสมัยก่อนพี่รักก็เป็นคนที่ทำงานอยู่กรุงเทพเหมือนกันนะรับงานพวก Migration Microsoft Active Directory Microsoft Exchange Server Backup Antivirus ทั้งปีทั้งชาติทำบ่อยมากบอกเลยทำบ่อยสุดๆเลยแล้วไปเจอลูกค้าที่หนึ่งซึ่ง
เป็นองค์กรขนาดใหญ่มากใหญ่นะเป็นโรงพยาบาลนะครับไม่สามารถเอ่ยชื่อได้นะครับซึ่งพอเขาไปโคงานกับองค์กรเนี้ยก็ปรากฏว่าในงานหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับนะครับการที่จะจัดการระบบเมลนะต้องโคกับคนที่เก่งที่รับผิดชอบ Windows Server ต้องโคกับคนที่เขาทำงานด้าน Microsoft Exchange ในองค์กรต้องโคกับคนที่ทำเรื่อง Network Security ก็คือ Firewall อานะครับต้องโคอยู่กับสัก3คน3-4คนนี่แหละในองค์กรเขาเนี่ยนะครับขอบคุณครับแหล่งความรู้ดียินดีครับเนี่ยครับเราก็ไปโคก็ปรากฏว่าถ้าพูดถึงเรื่องเน็ตเวิร์กนะครับคนที่ดู System เนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเลยแฮะนะครับเขาไม่รู้เรื่องเลยเขาไม่เข้าใจเลยนะครับเขาอาจจะเข้าใจมาก่อนหรือเขาไม่เข้าใจมาก่อนจากที่พี่เองเนี่ยได้คุยต้องเอาคน3คนมารวมกันคน3คนมารวมกันยังต้องเรียกหัวหน้าคนที่เข้าใจระบบทั้งหมดมาด้วยเพราะคน3คนเนี่ยเขาดูเหมือนเป็นถ้าดู Windows Server ก็เป็น Windows Server Admin กลายเป็นว่าคนที่ดูเซิร์ฟเวอร์ Windows Server Admin ซึ่ง Exchange Server รันอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับกลับไม่ได้เข้าใจระบบ Exchange เลยไม่ได้เข้าใจเซอร์วิสไม่ได้เข้าใจนั่นนู่นนี่หรือจะต้องก่อนที่จะ migration ระบบจะต้องมีการอัปเกรด Service Pack ของ Microsoft Exchange นะครับ Change Request เนี่ยโอ้โฮบอกเลยครับว่าวุ่นวายยุ่งยากเกินไป ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีปกติแล้วเวลาเราจะทำอะไรก็ตามจะเช็กจะนั่นนู่นนี่แผนหนึ่งที่เราต้องใช้ก็คือแบ็กอัประบบก่อนหรือให้ดีก็คือเราเทสต์ใน lab มาหรือเราเทสต์ในสภาพแวดล้อมเทสต์มาว่าอัปเดต patch แล้วไม่เกิดปัญหากับ Production ซึ่งก็ถูกต้องนั่นแหละอันเนี้ยถูกต้องนะครับแต่ปรากฏว่าเฮ้ยนะครับกว่าจะทำอะไรบางอย่างมันเชื่องช้ากันไปหมดเลยอะไรพวกเนี้ยเป็นต้นนะครับ เนี่ยทีนี้เนี่ยเราในฐานะคนที่เป็นคนไอทีในองค์กรหนึ่งถ้าองค์กรของเราไม่ได้มีการแยกหน้าที่แบบที่พี่ลักษณ์บอกไม่ได้แยกแบบอย่างเยอะแยะขนาดนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องได้ประโยชน์จากองค์กรของเรานะคือต้องพี่ลักษณ์ก็เคยบอกหลายรอบแล้วคือฝึกมองระบบขององค์กรตัวเองให้ออกฝึกมองให้ออกนะครับไม่งั้นเนี่ย นะครับถ้าเรามองระบบของเราไม่ออกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเผชิญคือเวลามันเกิดปัญหานะครับเวลาที่เกิดปัญหากับระบบนั่นแหละนะครับเราจะไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะเราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วและที่สำคัญก็คือคุณจะไม่สามารถที่จะฟันธงว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรนะครับปัญหานี้เกิดจากอะไร ยกตัวอย่างนะครับพี่ลักษณ์ยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าสมมุติว่านะอยู่ดีๆนะปัญหานะครับอยู่ดีๆคุณส่งเมลไม่ออกสมมุติองค์กรบริษัทของคุณเนี่ยใช้ระบบเมลอยู่เป็น Microsoft Exchange Server ใช้ Exchange Server อยู่นะครับแล้วนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเฮ้ยส่งเมลไม่ออกปรากฏว่าก็ไปดูคิวใน Exchange Server มันจะมีวิธีการดูถูกไหม คุณจะเห็นว่าเฮ้ยคิวเริ่มเยอะขึ้นคุณจะเริ่มไปดูอะไรคุณจะเริ่มไปดูว่าเอ๊ะอินเทอร์เน็ตเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ออกได้ไหมเฮ้ยมันติด blacklist ไหมเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คุณก็จะไป restart เซอร์วิซมันใช่ไหมครับทำหลายๆรอบหรือคุณก็อาจจะไปเจอ KB นั่นนี่แล้วพยายามแก้ปรากฏว่ายิ่งแก้ยิ่งมีปัญหาอายิ่งแก้ไปยิ่งมีปัญหาเพราะยิ่ง troubleshooting นะครับแล้วถ้าคิดดูถ้าองค์กรนั้นนะครับมีคนที่ดูระบบไอ้พวกเนี้ยหละหลายคนหลายคนแล้วการที่มันมีหลายคนถ้าวิธีการจัดการปัญหานะครับไม่ดีพอสิ่งที่เกิดคือต่างคน
จะต่างแก้ปัญหาจากประสบการณ์ที่พี่รักเจอนะในองค์กรที่มีไอทีหลายๆคนนะเริ่มต้นแล้วกันเรื่องเล็กๆที่เกิดปัญหาจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ถ้าคุณไม่มีวิธีการจัดการหรือ problem solving นะนะครับถ้าองค์กรไหนก็ตามลองนึกถึงองค์กรตัวเองนะมีไอทีอยู่3คน คุณไม่ได้จัดการนะจะเทียบเคียงกับปัญหา Database ก็ได้นะปัญหา Database จะเป็น SQL Server จะเป็น Postgres จะเป็น MySQL ก็แล้วแต่หลักการก็คือมันเกิดปัญหาขึ้นแล้ววิธีการจัดการปัญหาไม่ถูกต้องไม่ดีหรือไม่ประสานงานกันหรือไม่ตกลงกันมันจะกลายเป็นต่างคนต่างไปเซิร์ชวิธีแก้ปัญหาเป็นไหมครับพวกเราที่ฟังพี่อยู่ตอนเนี้ยเวลามันเกิดปัญหาในองค์กรเราในบริษัทเรานะถ้าเรามีหลายคนนะแล้วเราไม่ได้มีมาตรการอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกคนจะไปเซิร์ชหาวิธีแก้ปัญหาแล้วซ้ำร้ายกว่านั้นถ้าต่างคนต่างเซิร์ชต่างคนต่างหานะครับว่าเฮ้ยปัญหานี้มันเกิดจากอะไรวิธีแก้คืออะไร How to fix error fix problem fix พวกนี้ใช่ไหมครับหรือเอา log หรือเอา error มาเซิร์ชแล้วเสร็จปุ๊บถ้าในคนที่1คนที่2คนที่3นะถ้าคนที่1เจอ KB นี่ก่อนปุ๊บแล้วเสร็จปุ๊บ remote ไปที่เซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้นแล้วโดยที่เขาเองอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในการที่จะพินิจพิเคราะห์ว่าเฮ้ยไอ้ KB ที่ไปเจอเนี่ยที่คนอื่นเขาเจอเนี่ยโดยมากเป็นภาษาอังกฤษนะวิธีแก้ปัญหาในโลกเนี้ยถ้าเกิดปัญหาด้าน Windows Server Exchange AD Database อะไรต่างๆนานามันเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าคนที่1เจอวิธีอ่านๆๆๆแล้วเสร็จปุ๊บมาเจอ search and try search เจอแล้วก็เฮ้ย try ไอ้คนที่2ก็เซิร์ชเจอและ try อาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสมมุติไอ้คนหนึ่งอาจจะอยู่หน้าจอคอนโซลอีกคนหนึ่งอาจจะอยู่หน้าจอ remote session บันเทิงแล้วครับทีนี้อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้เรื่องจริงนะครับปัญหาเล็กๆจะเกิดขึ้นได้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ได้ตกลงกันนะครับว่าเฮ้ยเจอกันเชิงบูรณาการแก้ปัญหาปัญหานี้มันน่าจะเกิดจากอะไรแล้วมารีวิวด้วยกันนะครับแล้วเพื่อที่จะไปฟิกซ์นะพี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะมันมีแบบนี้ก็ยกตัวอย่างให้เราฟังว่าต่างคนต่างเซิร์ชว่าไอ้ปัญหาที่เจอเนี่ยมันคืออะไรขอขยับนิดหนึ่งนะอานะครับ ก็ต่างคนต่างไปแก้ต่างคนต่างสามารถที่จะ remote เข้าเซิร์ฟเวอร์ได้ อันนี้พี่เจอมาแล้วนะครับถึงมาเล่าให้ฟัง เจอมาจากตัวอย่างที่ไปเจอที่หน้างานนะครับ ซึ่งมันเกิดปัญหาที่ลูกค้านั่นแหละนะครับปัญหาก็นะปัญหาก็ใหญ่กว่าเดิมเพราะแก้ปัญหาไปบางทีไปลบ rigidity ตามคำแนะนำของ KB นั่นโน่นนี่นะครับโดยที่ไม่ได้มาคุยกันนี่แหละครับ ประเด็นสำคัญนะพวกเรามีไอทีหลายคนและไม่ได้ define ไม่ได้กำหนดว่าเฮ้ยใครเป็น leader ในการแก้ปัญหาแล้วทุกคนก็ต่างคนต่างช่วยกันเมื่อไรก็ตามต่างคนต่างช่วยกันแล้วไม่ได้กำกับวิธีการและไม่ได้มีการตกลงกันร่วมกันนะว่าเฮ้ยมาคุยกันหน่อยปัญหานี้มันเกิดจากอะไรแล้วมาสังเคราะห์จาก KB ที่เซิร์ชร่วมกัน การแก้ปัญหาด้านไอทีนี่นะมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราเนี่ยมันไม่ใช่คนที่เจอปัญหาเนี่ยก่อนเพื่อนหรอกนะครับมันน้อยนักโอกาสที่พี่รักเองจะเจอปัญหานี้คนแรกนะครับมันมีคนเจอมาก่อนแล้วนะครับมันมีคนเจอมาก่อนแล้ว90แล้วกันมีคนเจอปัญหานี้แล้วนะครับ
ดังนั้นประการแรกเลยนะเรามีหลายๆคนในบริษัทเรานะประชุมกันนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะระบุว่าปัญหานี้มันคืออะไรมันน่าจะเป็นต้นเหตุจากอะไรนะครับดังนั้นวิธีการหนึ่งสำคัญเลยก็คือยูสเซอร์ของ Administrator ในระบบต่างๆมันไม่ควรจะเป็นยูสเซอร์ที่ชื่อว่าอะไร Administrator แล้วทุกคนใช้ Administrator อันนี้อย่าบอกนะว่าเป็นอยู่นะอย่าบอกนะว่าเป็นอยู่จะต้องไม่ใช้ User Administrator always ต้องไม่ใช้ต้องใช้ User พัฒนันท์ต้องใช้ User สุชาติต้องใช้เอ่อดอกเตอร์ณัฐวุฒิอะไรอย่างเงี้ยณัฐวัฒน์อย่างเงี้ยนะครับ User ทวินอะไรอย่างเงี้ยชื่อทีมงานแยกกันไอ้คนเนี้ยใช้ User ของเขาเป็น Administrator ของดูระบบนั้นๆไอ้คนเนี้ยเป็น Administrator หลักของระบบนี้ต้องใช้ User นั้นๆไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็น Administrator ซึ่งมันเกิดความสับสนและไม่รู้ว่าใครและ User Administrator ของระบบเนี่ยสูงสุดจะต้องถูกล็อกไม่ให้ใครรู้รหัสผ่านมากเกินไปจำกัดแค่คนที่มีสิทธิ์สูงสุดเท่านั้นสำคัญ และคุยกันในทีมว่าเฮ้ยคนที่เกี่ยวข้องกับระบบตอนนี้มี3คนต้องคุยกันว่าเดี๋ยวเซิร์ชหา KB ร่วมกันแล้วก็เซิร์ชจาก Error ที่เกิดขึ้นเวลาที่จะ investigate ปัญหาเนี่ยพี่ให้เทคนิคนะให้เทคนิคและความเป็นทริกให้พวกเราก็คือ1ล่ะไปตามดู log ไปตามดู log แล้วก็ไปเซิร์ชก่อนนะครับว่าที่ Error ที่เกิดขึ้นนะครับ มันมี Error อะไรที่เกิดขึ้น พยายามอ่าน Error ที่เกี่ยวข้องนะครับ เราสามารถเอา Error นี้แหละไปเซิร์ชในกูเกิลนั่นแหละ ตรงนี้พวกเราทุกคนเก่งเชี่ยวชาญอยู่แล้ว แต่การไปเซิร์ชในกูเกิลแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องพัฒนานะครับ นอกจากการที่พวกเราเองเนี่ยอาจจะเซตอัปได้คอนฟิกได้แอดมินมันได้ ถ้ามันเกิดปัญหานะครับการเซิร์ชและการอ่านเป็นเรื่องที่สำคัญอ่านและสเช็กให้มันสัมพันธ์กับสถานการณ์ของเราที่เกิดขึ้นเข้าใจเปล่าแล้วเมื่อเราเซิร์ชนะครับคีย์เวิร์ดโคตรสำคัญเลยนะครับพี่รักอยากจะบอกเรื่องการเซิร์ชในกูเกิลใครๆก็เซิร์ชนะครับพี่ก็เซิร์ชเวลาเกิดปัญหาสิ่งหนึ่งที่เป็นทักษะสำคัญที่พวกเราจะต้องมีคือวิธีการดูอาการหรือ Error ก็ไปดู Error log นั่นแหละ นะครับหลายคนเหที่แก้ไขปัญหาไม่ได้ก็คือไม่ไปดู Error นะครับหรืออาจจะดู Error แต่ดู Error แล้วอ่านอือไม่อ่าน Error ว่า Error มันมีอะไรบ้างเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะครับถ้าเราสามารถที่จะอ่าน Error แล้วเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันมักจะเกิดจากอะไรมันมักจะเกิดตอนไหนมันมักจะเกิดจากอะไรมันมักจะเกิดตอนไหน พยายาม try start service เซอร์วิซมันไม่ขึ้น มัน Error ว่าอะไร ถ้าใน Microsoft ไปดูที่ตรงไหนเอ่ยก็อิเวนต์ถ้าไปดู Linux อะ Linux ก็มี log คุณจะต้องฝึกตัวเองนะ ให้เป็นคนที่ละเอียดละออในการที่จะอ่านเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากปัญหาที่มันเกิดตอนนี้แหละ มันจะบ่งชัดเจนเลย มันจะบ่งบอกชัดเจนเลยนะครับหลักการนี้เอาไปใช้ได้กับทุกๆอันนะอย่างเช่นพี่ตั๊กเคยเจอลูกค้าใช้โปรแกรมบัญชีอยู่ๆมันเกิดไฟดับและพอไฟดับเปิดระบบมายูสเซอร์เคยดับเบิลคลิกที่เครื่องเดสก์ท็อปปลายทางดับเบิลคลิกปุ๊บเข้าไปได้ล็อกอินได้ทั้งหมดเลยแต่พอจะเซฟฟอร์มเซฟไม่ได้ Error IIS
IS.DLL อะไรสักอย่าง Error หลักการเดียวกันเลยเราก็เอาคีย์เวิร์ดที่มันเกิด Error ไปเซิร์ชในกูเกิลฝีมือคนจะฝีมือของคนที่จะแก้ไขปัญหาได้อยู่ตรงนี้ฝีมือของใครก็ตามที่จะต่างจากใครก็คือความสามารถในการที่จะไป read log read event read ข้อมูลตรงนั้นแล้วอ่านเสร็จปุ๊บในข้อความเหล่านั้นแหละมันจะมีคีย์เวิร์ดสำคัญอยู่ซึ่งจะเอาไปเซิร์ชในกูเกิลนี่คือประเด็นสำคัญเลยดังนั้นสิ่งที่พวกเราจะเก่งได้ก็คือความใส่ใจในการอ่านนะครับการ investigate ปัญหาและข้อมูลที่คุณเจอนะครับถ้านะอ่านแม่นยำใส่ใจรายละเอียดคีย์เวิร์ดนั้นไปเซิร์ชและเซิร์ชแม่นหรือเซิร์ชตีกรอบในระหว่างที่เราเซิร์ชเราต้องสังเกตว่าปัญหามันจากอะไรบ้างแล้วถ้าเราเซิร์ชถูกต้องมันจะขึ้นมาคล้ายมันอาจจะไม่100%หรอกและคุณยังต้องใส่ใจในการอ่านเคสต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นก่อนว่ามันคืออะไรอย่าเพิ่งไปแก้ไขอะไรทั้งใดทั้งสิ้นก่อนที่คุณจะทำอะไรใดๆทั้งสิ้นคุณควรจะแบ็กอัปก่อนอยู่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยในในการเกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบเนี่ยในเชิงระบบเองเนี่ยมันยังมีสิ่งที่ต้องทำก่อนนะก็คือเรื่องของแบ็กอัปเป็นเรื่องสำคัญเรื่องของแบ็กอัปเป็นเรื่องสำคัญโอเคไหมนะครับ สำคัญแน่นอนเพราะอะไรเราสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วจากการ restore ระบบกลับมาแล้วระบบก็จะมี RPO ล่าสุดอันนั้นง่ายสุดดีสุดแต่ถ้าคุณไม่ได้มีล่ะแต่ถ้าคุณไม่ได้มีแบ็กอัปล่ะนี่คือเคสที่พี่กำลังบอกเมื่อเซิร์ชแล้วเจอคีย์เวิร์ดเช็กนะครับถ้ามีหลายคนต้องให้ใครคนใดคนหนึ่งที่มีสกิลสุดที่มีสกิลดีที่สุดในการที่จะเป็นคนหลักในการที่จะเซิร์ชดูไปด้วยกันหรือถ้าอยู่ต่างที่กันคุณก็คุณ Conference กันใช่ไหมต้องมีคนใดคนหนึ่งเท่านั้นที่ทักษะดีที่สุดเป็นคนที่จะต้อง remote เข้าเซิร์ฟเวอร์และแก้ปัญหาตามที่ตัวเองสรุปกันว่าวิธีแก้ปัญหามันคืออะไรเนี่ยมันจะช่วย1ล่ะมีแนวโน้มว่าจะแก้ไขปัญหาได้2ปัญหามันจะไม่ใหญ่ขึ้นปัญหาจะไม่ใหญ่ขึ้นนะครับและมีแนวโน้มว่าจะแก้ไขปัญหาได้ success เนี่ยสำคัญมากนะครับต่อมาก็คือไอ้ทักษะที่พี่ลักษณ์พูดนี่แหละสำคัญนะทักษะในการตรวจสอบว่าปัญหาจริงๆมันคืออะไรเนี่ยสำคัญสุดๆเลยบอกเลยนะครับคนเรามันถึงแบบสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เร็วช้าต่างกันนะครับ และถ้าคนไม่มีทักษะจะสรุปอะไรเร็วเกินไปพอสรุปอะไรเร็วเกินไปก็จะเป็นสาเหตุให้ไปดำเนินการอะไรต่างๆเร็วเกินไปแบบไม่รอบคอบเป็นต้นนะครับดังนั้นสิ่งที่จะทำได้และปัญหาไม่ใหญ่ขึ้นนั่นก็คือทักษะแน่นอนว่าคนที่เขาทำงานด้านนี้ด้านนั้นๆมามันต้องเคยเจอปัญหาและสะสมปัญหามาแต่ถ้าคุณเองไม่เคยเจอปัญหานั้นเนี่ยทักษะอันนี้สำคัญ ยกตัวอย่างที่พี่ลักษณ์บอกเมื่อสักครู่ว่าระบบเมลสมมุติว่าคุณใช้ Exchange Server อยู่คุณจะต้องเข้าใจว่า Exchange Server ถ้าส่งเมลไม่ออกปัญหามันจะเกิดจากอะไรได้บ้างถูกไหมครับคุณส่งเมลไม่ออกปัญหาเกิดจากอะไรได้บ้างข้อที่1เลยไปเช็ก SMTP Server ข้อที่1เลย Error คืออะไร Error คืออะไรนะครับข้อที่2นะครับการส่งเมลไม่ออกมันส่งเมลไม่ออกจากระดับไหน เวลาส่งเมลคุณก็ต้องเข้าใจ System Workflow ของระบบเมลของคุณว่ามันส่งเมลออกจาก Exchange Server แล้วมันส่งไปที่
Mail Security หรือเปล่า Mail Gateway ใช่หรือไม่แล้วส่งออกจาก Mail Gateway คุณเป็น Smart Host ยัง Provider หรือเปล่าหรือคุณส่งจาก Mail Gateway ซึ่งเป็น MX Record ส่งออกไปข้างนอกเลยคุณก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ยส่งเมลไม่ออกมันเกิดจากอะไรหรือมันเกิดจากระดับยูสเซอร์หรือเปล่าหรือเป็นทุกคนเห็นไหมครับเวลาที่พวกเราเจอปัญหาสติต้องมาก่อนนะจริงๆวิชาที่เราลองถ่ายทอดคุยให้ฟังเนี่ยมันเป็นวิชาที่น่าสนใจทักษะที่กำลังพูดเนี่ยมันเอาไปใช้กับคุณจะไปดูคุณจะไปดูระบบคลาวด์มันก็หลักการเดียวกันนี่แหละหลักการในการ troubleshooting นะครับเนี่ยที่พี่รักยกตัวอย่างตอนเนี้ยเห็นชัดเจนมากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาส่งเมลไม่ออกบางคนส่งเมลไม่ออกทำไงก่อนรีโมตไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับโทษทีนะรีโมตไปที่เซิร์ฟเวอร์เช็กแล้วเว้ยเซิร์ฟเวอร์กูเป็นไรวะเนี่ยนั่นโน่นนี่นะครับแต่ก่อนที่คุณจะทำอย่างนั้นพี่รักบอกว่าเฮ้ยเกิดปัญหารับฟังก่อนส่งเมลไม่ออก Error คืออะไรอาการคืออะไรนะครับเพราะถ้าเราไม่ตั้งสติก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะนำไปสู่การสันนิษฐานอะไรบางอย่างที่บางทีปักใจไปว่ามันน่าจะเกิดจากตรงนู้นตรงนี้แล้วไปทำในส่วนที่มันสำคัญมันละเอียดอ่อนพอไปทำแล้วเสร็จปุ๊บแล้วทำไม่ถูกต้องเกิดปัญหาใหญ่ใหญ่มากใหญ่จนกระทั่งคนทั้งองค์กรใช้ระบบเมลไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายนะครับดังนั้นตัวอย่างที่บอกว่าเฮ้ยเมลส่งไม่ได้ข้อที่1เมลส่งไม่ได้ รายงานจากฝั่งไหนรายงานจากยูสเซอร์นะครับพี่ลักษณ์ลองไล่นะคำถามคือยูสเซอร์ส่งเมลไม่ออกได้ไหมได้นะเป็นไปได้ถูกไหมแต่ลองถามสิว่าเฮ้ยแล้วคนอื่นส่งออกหรือเปล่าแล้วคนเนี้ยส่งออกหรือเปล่าส่งออกอ้าวไอ้คนแผนกนี้ก็ส่งออกแผนกโน้นก็ส่งออกแผนกคุณก็ส่งออกแต่มีแจ้งปัญหามาว่าส่งเมลไม่ออกอย่าเพิ่งไปตีว่ามันทั้งระบบอย่าเพิ่งไปตีความว่าทั้งระบบ คุณก็ไปจำกัดวงก่อนว่าปัญหามันคืออะไรสเต็ปเนี้ยสำคัญหลายคนเวลารับแจ้งว่าปัญหามีระบบนะครับพอดีความอ่อนไหวทางจิตใจของคนทำงานไอทีมันมีนะมันมีนะครับบางทีอะเจอลักษณะขององค์กรที่ยูสเซอร์กับคนไอทีอาจจะแบบห้ำหั่นกันอยู่อย่างเงี้ยบรรยากาศอย่างงี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับนะลักษณะอย่างงี้มันดูเหมือนกับเฮ้ยพอเราเจอเหตุการณ์มาปะทะเราเราอ่อนไหวไง นะครับเพราะเราคิดว่าเขาจะโทษระบบเราก็เลยอ่อนไหวใช่ไหมเขาจะโทษระบบเราเลยอ่อนไหวทีนี้พอเรามีสติพอไปไล่ดูอันนี้เหตุการณ์นี้ผมเล่าให้ฟังเกิดขึ้นจริงนะครับเพราะพี่ consult ระบบพวกเนี้ยเยอะมากเลยนะยูสเซอร์ส่งเมลไม่ออกประเด็นมันเกิดจากยูสเซอร์ได้แน่นอนยูสเซอร์ไม่สามารถ query ดัตเตอร์เบสได้เกิดจากยูสเซอร์ได้ไหมก็เกิดจากยูสเซอร์ได้แน่นอนมันอาจจะเกิดจากนะครับยูสเซอร์ หรือไม่เกิดจาก user proof ได้อย่างเช่นเมื่อเทียบกับยูสเซอร์คนอื่นๆมันจะเห็นชัดเลยว่าคนอื่นเขาไม่เป็นแต่มียูสเซอร์เป็นนั่นแสดงว่าเกิดที่คนแล้วเกิดที่ยูสเซอร์แล้วใช้หลักการเนี้ยไปสโกปปัญหาดูเห็นไหมนะคุณจะเห็นว่ายูสเซอร์ส่งเมลไม่ออกอาจจะเกิดจากเน็ตเวิร์กที่เครื่องเขาก็ได้นะครับยูสเซอร์จะรู้ว่ายูสเซอร์จริงๆยูสเซอร์ก็เก่งนะแต่บางทีเขาเองเนี่ยไม่ได้ทันตรวจตราดูว่าเฮ้ยตอนที่เขาเองเนี่ยนะครับ เขาส่งเมลเองเนี่ยเน็ตเวิร์กเขาอาจจะไม่ดีก็ได้ข้อที่1ข้อที่2เน็ตเวิร์กเขาดีนะครับคนข้างๆก็ดีใช้สมมุติใช้วายฟายอันเดียวกันใช้อะไรเดียวกันล่ะใช้ LAN อันเดียวกันคอมพิวเตอร์ดูแล้วเฮ้ยคอมพิวเตอร์มันก็ต่อเน็ตบอกออกเน็ตได้เจอเซิร์ฟเวอร์นี่ถ้าไอทีไปเช็ก
มันก็เกิดปัญหาได้อย่างเช่นเมลบ็อกซ์ของยูสเซอร์เต็มเมลบ็อกซ์ของยูสเซอร์เต็มคุณกำหนดโควตาไว้ว่าให้10กิกอาตอนเนี้ยนะครับรับส่งได้9กิก warning เป็น soft warning พอ10ปุ๊บเมลบ็อกซ์เขาเต็ม10กิกก็เป็น hard quota prohibit send and receive เห็นไหมยูสเซอร์ก็ส่งเมลไม่ได้แล้วนี่ไง for example ก็ปัญหาเกิดจาก user quota พอส่งเมลไม่ออกบางทีเนี่ยไอทีนะครับบ้าจี้เหมือนกันไม่ได้เช็กส่งเมลไม่ออกเหรอคือไม่ได้มีกระบวนการตรวจสอบว่าไอ้คำว่าส่งเมลไม่ออกเนี่ยคนอื่นเขากระทบหรือเปล่าพอไม่กระทบก็ไปซัดเลยที่เซิร์ฟเวอร์ restart SMTP โอเคไหมครับ restart SMTP เหมือนเดิมไม่ได้ก็ลืมมีนะครับอ่าและบางทีมันเกิดขึ้นเฮ้ยมันโอเคมันไม่ใช่เกิดคนเดียวนะมันเกิดหลายคนส่งเมลไม่ได้หลายคนแต่ส่งเมลไม่ได้หลายคนมันก็เกิดเหตุการณ์ได้ว่าไอ้3คนเนี้ย4-5คนเนี่ยมันเมลบ็อกซ์เต็มเป็นต้นหรือเน็ตเวิร์กโซนนั้นมีปัญหาอะไรบางอย่างเจอ Quarantine โดนกักกันด้าน Security หรือคุณมีสแกนเมลแล้วถูกกักกันก็เป็นได้เป็นต้นนะครับอันนี้กรณีที่พี่ยกให้ดูว่าเฮ้ยมันเกิดจากยูสเซอร์เกิดได้เกิดจากอะไรได้บ้างประสบการณ์คุณก็ต้องมีคุณก็ต้องเข้าใจระบบที่คุณดูแลอยู่ไอ้ต่อมาก็คือส่งเมลไม่ได้เกิดจากอะไร DAISY เต็ม DRIVE-C เต็ม DRIVE-C เต็มทำไม DRIVE-C เต็มแล้วส่งเมลไม่ได้เพราะว่าถ้าคุณเก่งระบบคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย cannot send password เอ๊ยcannot send อีเมลใช่ไหมครับไปเซิร์ชนั่นนู่นนี่จริงๆคำว่า drive C เต็มเนี่ยมันอาจจะไม่ได้โผล่ขึ้นมาก็ได้นะแต่เชื่อไหมนะครับเกิดขึ้นได้ใครใช้ Microsoft Exchange อยู่นะใครใช้ค่าย Microsoft แอปพลิเคชันหลายๆตัวนะจะเกิด poor performance เมื่อ drive C free space มันน้อยเกินไปน้อยกว่า10% Free Space DICE อะอันนี้ให้ทริกถือว่าช่วยพวกคุณแก้ปัญหาไปล่วงหน้าเลยนะอะไรก็ตามโดยเฉพาะเมล Microsoft Exchange Server On-prem ถ้า Windows Server DICE มันเหลือน้อยกว่า10%คุณจะมีปัญหาเรื่องส่งอีเมลไม่ได้รับอีเมลก็มีปัญหาเพราะว่าคุณต้องไปดู configuration ของ Exchange ว่าล็อกมันเก็บอยู่ที่ใดโลเคชันเขียนล็อกนั่นแหละโดย default ถ้าไม่เปลี่ยนมันจะดันอยู่ DICE ไง ถ้า Type C มีพื้นที่น้อย มันส่งเมลไม่ได้ มันรับเมลก็มีปัญหาด้วย นั่นไง ถ้าไม่เข้าใจคุณก็ไปแก้ด้วยวิธีอื่นเยอะแยะมากมาย บางทีไปแก้ Registry บางทีไปแก้นั่นแหละอันตราย เข้าใจไหมครับ อันตรายนะเซอร์วิซมันก็ทำงานปกติ ส่งไปแล้วเอ๊ะทำไมมันไปรอคิวอยู่ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับยกตัวอย่างให้ฟัง คุณจะได้เห็น และหัวใจสำคัญที่พูดก็คือถ้าปัญหาที่เกิดนะครับเรามีทักษะและเข้าใจระบบตัวเองอย่างแท้จริงนะคุณก็จะรู้ว่าอ๋อปัญหามันเกิดจากจุดไหนดังนั้นเนี่ยทักษะความรู้ความเข้าใจกับระบบสำคัญทักษะความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ Error หรือปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นก็โคตรสำคัญเลยคนที่ดูระบบเยอะจะต้องมีความไหวพริบอย่างเช่นอ๋อปัญหานี้มันเกิดจากอะไรต้องรู้อย่างพี่รักเองเนี่ยต้องบอกไว้ว่าเป็น System Engineer มาทั้งชีวิตอะนะน้องพวกเรา ดังนั้นเวลามันเกิดเหตุการณ์ต่างๆ เคยผ่านการ troubleshooting มาเยอะ สิ่งที่มันเป็นประสบการณ์ที่พี่รักเจอเลยก็คือ1มันเกิดเหตุการณ์แล้วเสร็จปุ๊บนะครับพี่จะมี mindset แบบนี้เสมอก็คือเฮ้ยเวลามันเกิดปัญหาขึ้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นเราไม่ได้เจอคนแรก
มันต้องแก้ได้อย่างแน่นอน ข้อที่2ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากส่วนไหนกันแน่ มันเกิดจากอะไรกันแน่แท้ๆต้องได้คำตอบว่าปัญหามันเกิดจากต้นเหตุคืออะไร จะไม่สันนิษฐานปัญหาบนมโนมโนความคิดของของเราโดยที่ไม่มีหลักฐานเหมือนกับวิทยาศาสตร์นั่นแหละเราคือวิทยาศาสตร์นี่เราคือสายคอมพิวเตอร์ใช่ไหมล่ะดังนั้นเราก็ต้องอะไรดูว่าต้นตอของปัญหาคืออะไรอ่าน log อ่าน error ผสานกับทักษะที่เรามีความเชี่ยวชาญกับระบบต่างๆนั้นนะครับก็จะทำให้ในที่สุดเราจะหาวิธีที่มันใกล้เคียงที่สุดในการที่จะ solve problem ที่มันเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายมันก็แก้ได้ที่รักเจอประจำจึงสนุกมากในการที่จะหากมันเกิดปัญหาสนุกมากในการที่จะหา root cause ที่แท้จริงนะถ้าคุณเป็น IT Engineer ที่ดูปัญหาไม่เป็นว่าปัญหามันเกิดจากอะไรกันแน่ นะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ1คุณไม่มีทางจะแก้ปัญหาได้อย่างแท้จริงเพราะปัญหานั้นถ้าหากคุณบอกเลยมีหลายคนแก้แบบเขาเรียกว่าอีลูกถูกกังนะครับไม่รู้นะว่าปัญหาเกิดจากอะไรนะครับยกตัวอย่างง่ายๆคุณเป็นไอทีดูแล Active Directory กับยูสเซอร์ที่จะต้องจอยโดเมนปกติแล้วเนี่ยคุณก็จอยโดเมนได้ง่ายๆ จะเอา Linux มาจอยคุณยังจอยได้ จะเอา Mac อาจจะไม่ได้สะดวกมากแต่ก็หาวิธีได้ จะเอา Windows นะครับมาจอย แต่อยู่ๆเอ๊ะมันมีเครื่องมันจอยไม่ได้ จอยแล้วล็อกอินมีปัญหาบ้าง เกิดจากอะไร อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับถ้าคุณเข้าใจโครงสร้างของระบบที่คุณดูแลอย่างเช่น Active Directory Infrastructure แต่ต่อให้อยู่บน Cloud มันก็อันเดียวกันนะ ไม่ต้องมาแบ่งแยกว่ามันอยู่บนคลาวด์แต่เราก็ต้องเรียนรู้ว่ามันอยู่บนคลาวด์มันเปลี่ยนไปยังไงทำอะไรต่างๆแต่มันหลักการเดียวกันมันอาจจะไม่ได้มี Client Join อยู่ข้างบนหรอกนะครับแต่องค์กรโดยมากในประเทศไทยเนี่ยมันใช้ Active Directory 99.99%โดยเฉพาะเอกชนใช้เป็นล่ำเป็นสัน100%นะนะครับใช้เป็นล่ำเป็นสันเลย100%แล้วจอย Client อย่างมหาศาลแล้วก็มี Active Directory ตั้งหลายเครื่องมีเก่าๆด้วยนะจอยโดเมนไม่ได้หรือหลุดจากโดเมน นะครับองค์กรขนาดใหญ่ที่มีไอทีบุคลากรเข้าใจดีอาจจะไม่มีปัญหาเรื่องการตรงนี้แต่การ deployment และการวางเรื่อง implement นี่สำคัญนะครับพอไม่เข้าใจปุ๊บนะครับไอทีคนนั้นก็ไปจัดการเรื่อง client อย่างไม่ถูกต้องอย่างไม่เข้าใจเคยจอยโดเมนได้เคยล็อกอินแป๊บเดียวเข้าได้แล้วนะครับแต่ไปตกม้าตายตอนแจก DHCP ให้ client DHCP แทนที่จะเป็น IP ตรง DNS แทนที่จะเป็น IP ของ Active Directory หรือ Domain Controller เพราะมันเป็น DNS Server อยู่แล้วก็ใส่เป็น8.8.8.8ไปตายตกม้าตายเห็นไหมพอไม่เข้าใจก็ตกม้าตายนั่นไงความรู้มันสำคัญนะความรู้ความเข้าใจที่แท้จริงมันสำคัญนะครับหลายคนทำได้แบบครูพักรักจำไม่ได้เข้าใจนี่น่าห่วงนะครับน่าห่วงมากดังนั้นพวกเราเองเข้ามาดูพี่รักเนี่ยนะ นะครับเข้ามาฟังพี่รักพูดเนี่ยสิ่งที่พี่อยากจะฝากพวกเราก็คือว่าเวลาเราลงทุนเนี่ยลงทุนกับตัวเองบ้างนะครับให้เข้าใจให้มีความรู้ก็ดีนะขอจิบชานิดหนึ่งเกี๊ยวกูหลันนะครับเกี๊ยวกูหลันต้องฝึกลงทุนให้ตัวเองนะครับของฟรีก็มีเยอะนะครับแต่หลายคนไม่เคยเห็นค่าของของฟรีนะครับต้องจ่ายตังค์บางทีพี่รักเองเนี่ยซื้อ knowledge นะ จ่ายตังค์เหมือนกันเรียนอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้เข้าใจและเราไม่เก่งนะครับก็ไป jump start จากคนที่เขารู้และเข้าใจแต่ต้องหาคนที่รู้และเข้าใจมาถ่ายทอดเราหรือเราต้องหาแหล่งความรู้ให้ตัวเองรู้และเข้าใจอย่าทำแบบครูพักรักจำ
เหมือนกับแอบดูว่าทำอย่างงี้เหรออ้าวทำอย่างงี้เหรอทำอย่างงี้แล้วว่าปะติดปะต่อแล้วคิดว่าตัวเองเก่งไม่ใช่นะครับแบบนั้นจะเจอปัญหามากกว่าที่จะราบรื่นนะในการที่จะทำงานด้านนั้นๆนะครับคุณจะต้องมีความรู้ความเข้าใจอย่างแท้อย่างทองแท้เลยนะครับวิธีเดียวที่พี่สพี่รักสอนทีมพี่รักนะวิธีเดียวที่คุณจะทำงานได้ง่ายคืออะไรรู้ไหมคุณต้องเก่งไง วิธีที่เราจะทำงานของเราได้ง่ายคือต้องเก่งต้องเข้าใจงานเราคนอื่นเขาสนุกสนานช่างมันคุณต้องทำอะไรต้องคนอื่นเขาเอาเวลานั่นโน่นนี่ไปอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่รักเองก็ยืนยันอุปนิสัยนี้นะคือพี่เองทดลองเยอะทดสอบเยอะแล้วก็อ่านเยอะทำ lab ก็เยอะสงสัยอะไรก็จะตั้งสมมุติฐานแล้วทดลองแล้วทำนะสงสัยจะตั้งสมมุติฐานและทำและทำเยอะอ่านเยอะ สมัยก่อนหวงความรู้สุดๆเพราะตัวเองอ่านเยอะแต่อีกคนหนึ่งไม่อ่านเลยมึงไม่รู้เหมือนกูมึงก็ดีแล้วนี่แล้วกูทำไมต้องบอกมึงวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับโทษทีนะเพื่อให้สื่อถึงอารมณ์ได้เข้าใจและสุดท้ายเองนะครับก็มีคนชี้แนะนะว่าเฮ้ยรักจริงๆแล้วถ้ารักถ่ายทอดได้ก็ดีนะเพราะว่ายิ่งถ่ายทอดยิ่งให้ยิ่งเก่งนะเรื่องความรู้คือคนที่เราให้เข้าไปเขาอาจจะ1รับความรู้จากเราได้100%ยิ่งดี เพราะไอ้คนเนี้ยมันเก่งมันเป็นทีมเวิร์กกันน่ะเราคือทีมเวิร์กกันถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจใกล้ๆเคียงกันดังนั้นเวลาเรากระจายงานหรือเราทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็จะมีโอกาส success เราไม่ใช่ one man show เราเก่งได้คนเดียวแต่ก็หนักที่เราคนเดียวนะถูกไหมนะครับถ้ามีคนอยากจะเรียนรู้ก็ถ่ายทอดให้เขาก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจนะผมก็ละลายตัวเองละลายความอีโกของตัวผมเองลงก็มาถ่ายทอดให้คนอื่นได้ เพราะบางคนจะมองว่าถ่ายทอดเขาทำไมแล้วเขาเก่งเท่าเราแล้วเขาจะไม่แย่งงานเราหรืออะไรยังไงต่างผมคิดว่ามันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นในการที่ใครและคนแบบนั้นถ้าเป็นคนอย่างนั้นก็ช่างเขาเถอะแต่ส่วนพี่รักเองเนี่ยพี่รักมองว่าถ้าจบที่ตัวเองแล้วอยากจะเหมือนกับมานั่งคุยประสบการณ์ให้ฟังหรือเล่าไอ้เคสอย่างที่กำลังเล่าอยู่ตรงนี้ให้ฟังเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่ว่ามีที่ไหนที่จะมานั่งบอกปกติพี่สอนทีมพี่นะไม่ได้มานั่งคุยให้พวกเราฟังแบบนี้ไม่มีทางทำไม่ได้มีโอกาสทำ อาแต่อย่างเงี้ยทำได้ไม่มีปัญหาแล้วไม่ได้ติดอะไรใครจะฟังหรือบางคนที่ฟังอาจจะเก่งกว่าผมหลายขั้นหลายขุมนะครับซึ่งความเก่งเราวัดกันยากนะครับแต่สิ่งหนึ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเรามีความรู้และความเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับเวลาเราไปเจอปัญหาเวลาเราไปเจอผู้คนที่เข้ามาคุยกับเราอะครับก็นึกถึงตัวเรากับตัวเขาอะนะใจเขาใจเราพวกเราจะมีเซนส์ถูกไหมว่า เฮ้ยคนนี้นะเราคุยด้วยกับเขาเนี่ยเขารู้จริงเขาเข้าใจถูกไหมโดยไม่ต้องอย่างเชิงกันก็ได้เพราะเวลาเราคุยงานมันเป็นธรรมชาติคุณอาจจะเจอว่าปัญหาที่คุณเจอคุณอาจจะเจอบริษัทที่เข้ามาในฐานะที่พวกเราเป็นไอทีเราอาจจะไปเจอ vendor มาหลายรายจะเรียกว่า vendor หรือซัปพลายเออร์ก็แล้วแต่เราก็จะเจอว่าเฮ้ยปัญหาที่เราเจอนี้นะครับเรายังแก้ไม่ได้เลยมาช่วยเสนอวิธีการแก้ปัญหาหน่อย มาช่วย investigate ปัญหาที่มันเกิดขึ้นหน่อยว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่อาใช่ไหมพอเขาเข้ามาแล้วเขาก็ต้องเตรียมตัวนะครับสมมุติเรายังไม่ได้ให้ข้อมูลเขาเรามาประชุมร่วมกันแน่นอนคนที่เขารู้คนที่เขาเข้าใจคุณจะรู้ได้ทันทีจากเขาเตรียมตัวมาก่อนเขาอาจจะมีคำถามเขาอาจจะขอข้อมูลก่อนล่วงหน้า ว่าระบบเดิมระบบปัจจุบันเป็นยังไงอาการที่เกิดขึ้นมีปัญหาอะไรยังไงต่างๆบ้างเตรียมตัวไปสังเคราะห์ก่อนคนที่เก่งจะดูจากปัญหาเปลี่ยนจากคำว่าเก่งแล้วกันคนที่เขารู้ว่าจะแก้ไขปัญหายังไงเขาจะมีคำถาม
เพื่อเตรียมข้อมูลมีคำถามเพื่อถามเราก่อนและให้เราให้ข้อมูลเราก็อยากแก้ปัญหาของเราเราก็ต้องให้ข้อมูลเขาถูกไหมครับพอให้ข้อมูลไปเขาจะต้องไปสังเคราะห์จากข้อมูลที่เราให้ไปจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่คำถามเขาแล้วดังนั้นคนที่จะแก้ปัญหาให้เราได้เขาจะถามคำถามสำคัญที่เขาต้องการเก็บเป็นเชื้อในการที่จะไปสังเคราะห์ว่าปัญหาของคุณคืออะไร และเขาจะรู้เลยว่าตอนที่เขามาเจอคุณมาพรีเซนต์คุณเขาจะมาบอกวิธีแก้ปัญหาให้คุณนั่นน่ะคือคนที่จะช่วยเราแก้ปัญหาได้จริงมาสะท้อนกลับมาหาเราก็เช่นเดียวกันเราจะแก้ไขปัญหาเราจะรู้ว่าใครคนคนนั้นเนี่ยเขาจะแก้ไขปัญหาเราได้จริงเราก็ดูจากการตอบคำถามเขาดูจากการอธิบายของเขาที่ไม่แถไงที่ไม่มีเงื่อนไขเยอะไง คนที่จะแก้ปัญหาให้เราได้เขาจะอธิบายแบบให้เราสบายใจให้เราคลายความกังวลถูกไหมนะครับถ้าใครอธิบายไปซ่อนเงื่อนไขไปถ้ามันจะมีอย่างงั้นแล้วถ้าอย่างงั้นถ้าอย่างงี้ไม่จบสักทีอันนั้นพึงหลีกเลี่ยงเลยเพราะเดี๋ยวจะมีถ้าหากว่าคุณซื้อบริการหรือใช้บริการเขามันจะมีอ้าวอ๋อถ้าอย่างงี้ครับถ้ามันจะแก้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีผมเจอหลายที่เป็นอย่างงั้นก็มันแบ่งปัน นะครับถ้าเขาเก็บข้อมูลไปแล้วเขาจะมาบอกวิธีแก้ไหมเรามีคำถามอะไรที่เราไม่สบายใจหรืออยากจะให้เขาคอนเฟิร์มเขาอาจจะคอนเฟิร์มคุณก็ได้ได้ครับแก้ได้ปัญหานี้เขาอาจจะตอบคุณอย่างงี้เขาอาจจะไม่บอกวิธีหรอกครับเพราะมันยังอยู่ในขั้นตอนการคัดเลือกอยู่เขาอาจจะต้องคุณก็ต้องมีวิธีการที่จะเช็กในโซลูชันมันย่อมสามารถถามได้อย่างงี้เป็นต้นอันนี้พี่อธิบายให้ฟังเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นจะไม่ใหญ่ ถ้าคุณมีทักษะในการ investigate ปัญหาจากต้นเหตุของปัญหาคุณรู้ system flow ของระบบใช่ไหมครับคุณรู้ว่ากติกาในการจะแก้ไขปัญหาไม่ใช่เวลาเกิดปัญหาเนี่ยมันจะต้องมี key man ในการที่จะเป็นคน finalize และต้องจัดการกับระบบไม่ว่าจะเป็นระบบเน็ตเวิร์กดัตเตอร์เบสเซิร์ฟเวอร์ซิสเต็มอะไรก็แล้วแต่นะครับพอสังเคราะห์ปัญหาสังเกตสิว่าเวลาจะแก้ไขปัญหามันจะไม่มีทางมีคนจับเมาส์และคีย์บอร์ด2คนถูกไหมเหมือนมันเจอปัญหาหรือเราเจอปัญหาเปิดเคสอะมันจะมี engineer 2คนจาก vendor เราอะรีโมตมาต่างคนต่างแก้ไหมไม่มีทางในออฟฟิศของเราก็เหมือนกันเวลาเกิดปัญหามันก็ต้องมี lead คนนั้นคือ1คนที่จะจับเมาส์ใส่คอมมานด์แก้ปัญหาเข้าใจยังเนี่ยหนทางแบบเนี้ยจะไม่เกิดปัญหานะครับ แล้วเวลาป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาใหญ่กว่าเดิมอีกอย่างหนึ่งก็คือนิสัยที่เราควรจะมีบ้างก็ดีนะก็คือย้ำคิดย้ำทำหน่อยคำว่าย้ำคิดย้ำทำมันจะดูเนกาทิฟไปไหมย้ำคิดย้ำทำมันอาจจะดูเนกาทิฟไปแต่ตรวจเช็ก recheck double check เช็ก recheck double check 3สเต็ปเช็กก่อน recheck หน่อย double check มาเลยนะครับโดยเฉพาะเวลาคุณจะทำลาย delete หรือ remove หรือสลายอะไรก็ตามฟังไว้พวกเราทุกคนจงฟังไว้เราเวลาที่จะต้องรับหน้าที่ในการที่จะต้องไป delete remove uninstall เข้าใจไหม delete remove uninstall อะไรก็ตามที่มันในเชิง destroy อะคอนเซปต์ที่คุณจะต้องเช็กก็คือเช็กก่อนว่ามันใช่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เราทำงานที่เราจะจัดการมันใช่ไหมโดยเฉพาะมันอยู่บน virtualization อืมหลายคนตายมาแล้วนะ
เช็กก่อนว่าไอ้เราที่จะแก้ไขปัญหานั้นเราอยู่ถูกเครื่องถูกที่ถูกทางใช่ไหมนะเช็กด้วยเช็กเลยนะครับเช็กเลยเพราะอย่าชะล่าใจเวลาเราทำอะไรมาเยอะแล้วเราวุ่นๆหรือเราลุกลี้ลุกลนรีบร้อนรีบร้อนมักจะเลินเล่อและไม่รอบคอบไม่รอบคอบเพราะเรารีบร้อนไงแล้วเสร็จปุ๊บลืมเช็กตัวเองว่าเฮ้ยเราอยู่ถูกเครื่องหรือเปล่าปรากฏว่าไปมีนะครับถ้าไม่ร้ายแรงสมมุติคุณรีโมตเข้าไปใน Cluster จะเป็น Cluster Nutanix Cluster VMware Cluster อะไรงานคือไป remove เซิร์ฟเวอร์ออกจากระบบคุณดันไป remove ผิดอาโอเคแค่ remove ออกไปจาก vCenter มันก็แอบเข้ามาได้สมมุติเก่งอยู่ไม่ถือว่าเป็นเรื่องเล็กเกิดดาวน์ไทม์ไหมอาจจะไม่เกิดเพราะ remove ออกจาก Cluster เฉยๆ VMware เนี่ยเอากลับเข้ามาง่าย Nutanix หรืออันอื่นล่ะหรือคุณใช้ Proxmox คุณ remove ออกจาก Cluster เฮ้ยพอมันออกจาก Cluster แล้วมันมีปัญหานะ remove ผิดในบางระบบปัญหาใหญ่เลยผิดเครื่องไงผิดเครื่องอา remove ผิดเครื่องดังนั้นพี่รักบอกเลยก่อนจะทำอะไรในเชิง System ในเชิงที่จะต้อง remove delete reconfigอะไรก็แล้วแต่1เฮ้ยเราถูกที่ใช่ไหมถูกเครื่องใช่ไหมมีเพื่อนอยู่ด้วยคอนเฟิร์มนะครับคอนเฟิร์มนะเครื่องนี้นะ IP นี้นะชื่อนี้นะโอเคคอนเฟิร์มนะครับต่อมาการจะ delete อะไรก็ตาม recheck recheck double check เช็ก recheck double check นะครับถ้าทำประจำมันจะไม่ได้ย้ำคิดย้ำทำเลยมันจะเป็นสเต็ปเป็นนิสัยติดตัวอ๋อเครื่องนี้ใช่ไหมถูกต้องใช่ใช่ใช่ไหมใช่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราทำกับตัวเองแบบนี้เราจะไม่ error แน่นอนนะครับมันมีบ่อยนะโดยเฉพาะพวกเราเวลาเราทำงานสมมุติเราอยู่ดึกอย่างเงี้ยหรือเราแก้ปัญหาอย่างยาวอย่างยาวนานเวลารีโมตการ troubleshooting ปัญหาเนี่ยถ้าคุณใช้รีโมตเดสก์ท็อปคุณอาจจะรีโมตไปสัก2-3เครื่องแต่คุณดันเบลอคุณดันเบลอพอคุณเบลอปุ๊บคุณแทนที่คุณจะทำ command เนี้ยกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี้ยคุณดันไปทำ command เนี้ยบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์โปรไอ้ troubleshooting เนี่ยมันดันเกี่ยวกับ database คุณดันไปทำเครื่องที่มันเป็น database เซิร์ฟเวอร์ชิบหายแล้วโทษทีถูกไหมดังนั้นเช็ก recheck double check ตัวเองให้ดีจะไม่เกิดปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมพี่บอกเลยนะว่าเวลามันเกิดปัญหาเนี่ยคนที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้มันจะต้องมีทักษะที่เหนือกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นคนที่มีทักษะที่ดีอยู่แล้วอย่างที่พี่รักบอกเนี่ยอ่าน log ให้ดีรู้ว่าหาหาต้นตอให้ได้ investigate ปัญหาจากสภาพแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นรู้จักแยกแยะว่าปัญหามันน่าจะเกิดที่จุดไหนได้ยิ่งมีประสบการณ์จะแยกแยะได้ไวเข้าใจ System Flow ทั้งหมด System Diagram นะซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะครับรวมทั้งใช้ทักษะเช็ก recheck double check นะครับเอาสัก3รอบแล้วกัน2รอบมันอาจจะน้อยไปมันจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาที่ยิ่งใหญ่ได้อานี่แหละที่จะบอกนะครับนะแล้วเวลามันเกิดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือนะครับเมื่อมันเกิดปัญหาแล้วทีนี้เมื่อมันเกิดปัญหาแล้วจะให้ทริกว่า mindset ของเรามันจะต้องต้องทำยังไง
นะครับเพราะหลายคนเองเนี่ยเมื่อเผชิญปัญหาตรงนี้น่ะมันทำตัวไม่ถูกนะโดยเฉพาะปัญหามันเกี่ยวข้องกับระบบเมื่อไหร่มันจะกระทบกับยูสเซอร์เยอะคุณจะไม่มีทางที่จะสติไม่แตกได้พี่บอกเลยคุณไม่มีทางที่จะสติไม่แตกได้นะโทรศัพท์จะระนะครับโทรศัพท์จะกระหึ่มอะไรก็ตามอย่างที่รักบอกนะครับที่รักเป็นผู้ให้บริการด้านเซอร์วิซไอทีอยู่ เจอเวลาที่เราไป implement ระบบหรือไป migration ระบบหรือไป change ระบบของลูกค้าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันมักเกิดก็คือเราจะถูกเราจะถูกโบ้ยได้ง่ายเราจะถูกโบ้ยได้ง่ายนะครับมันจะถูกโบ้ยได้ง่ายเฮ้ยก่อนหน้ามันยังไม่เป็นเลยแต่พอเข้ามาแก้ปัญหาเป็นก่อนหน้ามันยังไม่เป็นเลยพอพวกเรามาทำมันเป็นก่อนหน้าเคยดีกว่านี้นะนะครับหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะมันจะเกิดเป็นธรรมชาติ มันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการ handle ลักษณะการไปทำงานพวกนี้แหละเราเป็นไอทีก็เหมือนกันเราดูแลระบบอยู่จัดการระบบอยู่ปัญหาเกิดปุ๊บนะไม่ว่าอะไรก็ตามมันจะโทษไอทีอยู่แล้ว mindset ที่พี่รักกำลังบอกก็คือ1จงเข้าใจนะว่าหน้าที่ของเราคือเราจะต้องเผชิญกับปัญหานะเว้ยอยู่แล้วมันคือหน้าที่เราคือคนไอทีแน่นอนไม่มีใครอยากให้มันเกิดปัญหาแต่มันเกิดปัญหาเราจะต้องแก้เราเป็นคนไอที มันเกิดอยู่แล้วปัญหาไอทีเกิดมิหวาดมิไหวเกิดนะครับทุกวันใช่ไหมที่พวกเราได้ทำงานอยู่ต้องขอบคุณปัญหาสิแม่นก่อนะครับถ้าอู้เมืองนะแม่นก่อถูกไหมคิงจะต้องเจอปัญหานี้แน่นอนถ้าคิงทำงานไอทีนะครับเพราะว่าอะไรก็แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้จ้างเรามาแก้ปัญหาหรอกนะถึงแม้เขาจะจ้างเรามาแก้ปัญหาเราต้องมี mindset ว่าเฮ้ย1เราเจอปัญหาอยู่แล้ว2เราต้องเผชิญกับปัญหา3เราต้องแก้ปัญหาให้ได้ และเมื่อเกิดปัญหาสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือ1แน่นอนเราสังเคราะห์ว่าปัญหามันเกิดจากอะไร2เราก็ต้อง finding solution ว่าปัญหานี้จะแก้ยังไง3มันใช้เวลานานหรือเปล่าหลายคนเนี่ยแน่นอนว่าผมเข้าใจว่าพวกเราอะมี spirit เยอะใช่ไหมมี spirit เยอะและมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหานั้นๆที่มันเกิดเนี่ยตอนเนี้ยแต่ลืมฉุกคิดไปเลยว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นยิ่งนานมันย่อมเกิดความเสียหายกับองค์กรของเราถูกไม่ถูกหลายคนนะเวลาแก้ปัญหาพี่รักรู้ได้ไงก็พี่รักอยู่ในฟีลเนี้ยคุณก็จะจมดิ่งลงไปแก้ปัญหาจมดิ่งลงไปแก้ปัญหาจมดิ่งลงไปแก้ปัญหาลืมว่ายิ่งคุณแก้ใกล้จะได้แล้วแก้ใกล้จะได้แล้วแก้ใกล้จะได้แล้วนะครับยิ่งถลำลึกลงไปยิ่งแก้ยิ่งไปกันใหญ่อันนี้เกิดขึ้นจริงนะใครอยู่ฟีลไอทีแล้วเจอปัญหาอย่างเงี้ยฟีดแบ็กกลับมาหน่อยเนี่ยฟังพี่รักอยู่เนี่ย พี่อยากให้มีส่วนร่วมเหมือนกันนะจะได้คุยกันได้สนุกเมื่อมันเป็นอย่างงั้นสิ่งที่เราจะต้องนึกด้วยก็คือเฮ้ยเรางมกับปัญหานี้มาแล้วเราต้องมีบลิงก์ออกมาเฮ้ยมันต้องแก้ปัญหาได้เร็วเหมือนกันดังนั้นในขณะที่เรามีการที่จะแก้ไขปัญหาอยู่เราต้องดูเรื่องเวลาว่ามันจะ recovery เมื่อไรแผน A คือ finding solution ในการแก้ปัญหามันอาจใช้เวลาแต่ในขณะเดียวกันมันต้องมีแผน B ทันทีนะ แผน B คือเมื่อแก้ปัญหานี้ไม่ได้ทางอื่นที่จะให้ระบบคืนมาได้มันมีทางอื่นหรือไม่มันมีทางอื่นหรือไม่เพื่อให้สามารถที่จะกลับมาให้บริการระบบได้
มันจะเป็นระบบอะไรก็แล้วแต่เป็น ERP เป็น database ต้องกลับคืนมาเว้ยเมลต้องส่งด้วยเว้ยมันต้องส่งได้ภายในเมื่อไหร่ถ้ายิ่งคุณไปยุ่งอยู่กับปัญหาเชิงลึกแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณไม่มีสติอะแล้วการแก้ปัญหาของคุณก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆในขณะที่คนอื่นเขาก็รอใช้ระบบเมลสื่อสารในองค์กรกับลูกค้าอีกเขารอไม่ได้แน่นอนถ้าใครเป็น IT Manager ไอ้สิ่งเนี้ยจะโผล่มาทันทีเลยว่าเฮ้ยมันต้องรีบ recovery กลับมาเว้ย นะครับหลายๆครั้งนะครับไม่ว่ากันที่พวกเราอาจจะดำดิ่งในการที่จะแก้ไขปัญหา finding solution ในขณะเดียวกันคนที่เป็น level management ซึ่งก็ให้พวกเราเป็น management ด้วยเราต้องนึกถึงทันทีว่าแล้ว recovery time มันจะเมื่อไหร่เพื่อลดปัญหาที่มันเกิดมันต้องไม่ช้าดังนั้นถ้ามันมีเวย์ว่าถ้ามันมีทางว่าจะแก้ไขปัญหาได้เร็ว ต้อง raise ประเด็นนั้นขึ้นมาแล้วเลือกใช้วิธีที่จะแก้ไขปัญหาได้เร็วอย่าทู่ซี้เสียเวลาในการที่จะไป troubleshooting ปัญหายกตัวอย่างเช่นกรณีอย่างนี้คือการ recovery system ถ้าคุณไม่มีโจทย์ขององค์กรคือถ้าองค์กรเกิดปัญหาร้ายแรงขั้นไม่ต้องแบบวินาศภัยก็ได้นะเวลาเราจำลองเหตุการณ์เรามักจะจำลองเหตุการณ์ขั้นรุนแรงอย่างเช่นเกิดไฟไหม้ห้อง data center เกิด disaster recovery อะไรเงี้ยคุณลืมคิดถึงนะคุณลืมคิดถึง level system collapse คือเวลาคุยแล้วแบบเฮ้ยมันเท่พูดถึงเรื่องการทำ DR site การทำ cluster เพื่อ availability ใช่ไหมให้พร้อมใช้ตลอดแต่ลืมไปว่า system collapse เกิดขึ้นได้นะคุณต้องมีแบ็กอัปถูกไหมคุณต้องมีแบ็กอัปต่อให้ระบบตายนั่นโน่นนี่เครื่อง VMware ไม่ได้เกิดปัญหาอะไร Virtual หรือเครื่อง virtualization ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรแต่ในระบบปฏิบัติการ collapse ได้นะ system collapse ได้ไฟล์ collapse ได้ database collapse ได้นะถ้าเกิด level เนี้ยทำไงคุณมีแบ็กอัปหรือยังแบ็กอัปแล้วคุณ restore เป็นหรือเปล่ามาตรการพวกนี้มันต้องมาด้วยหลายองค์กรน่ะมีแบ็กอัปแต่ไม่เคย restore เกิดปัญหาจริงๆก็วุ่นวายกันเหลือเกินมันเหมือนกับหมาเห็นปลากระป๋องเลยนะเปรียบเทียบให้เห็นนะองค์กรใดก็ตามนะจริงๆอะมีการทบทวนความเสี่ยงในองค์กรแล้วก็มีระบบแบ็กอัปเป็นเรื่องที่ดีส่วนการแบ็กอัปจะเพียงพอหรือไม่เพียงพอก็อยู่ที่ความเข้าใจในการ implement แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำระบบแบ็กอัปแล้วนะครับคุณว่าคุณแบ็กอัป success แต่สำหรับพี่รักเองพี่บอกเลยว่าคุณไม่ success คุณยังต้อง restore ได้อย่างถ่องแท้อย่างแท้จริงและการ restore มันต้อง restore ได้อย่างหลากหลายท่าคุณจะ restore ไฟล์ก็ได้คุณจะ restore เฉพาะ drive C ก็ได้คุณจะ restore เฉพาะ system state ก็ได้คุณจะ restore เฉพาะ database ก็ได้คุณจะ restore แบบ item mailbox ก็ได้คุณจะ restore แบบ granular restore แบบต่างๆได้คุณ restore Oracle RMAN ผ่าน Tools Backup ก็ได้แต่คุณรู้ขั้นนั้นแต่คุณดันไม่เคยทำน่ะสิแล้วพอจะทำจริงๆไม่ได้ทดลองกับสภาพแวดล้อมตัวเองจริงๆก็ไม่รู้อะ RTO recovery time มันเท่าไรและคำว่า recovery time หลายคนก็จะเข้าใจผิด recovery time จากซอฟต์แวร์ที่เรา recovery กลับไปเนี่ยนะครับมันก็เป็น recovery time ฝั่งไอทีนะมันก็ต้องมี recovery time ไอทีขึ้นแล้วเน็ตเวิร์กต่างๆขึ้นไหมหรือผู้ให้บริการข้างนอกได้ไหมอะไรพวกนี้เป็นต้นยูสเซอร์พร้อมไหมที่จะใช้ต่อถ้าเกิดวิกฤตมันต้องมีเรื่องพวกนี้ใช้ต่อยังไงใช้ต่อนอกสถานที่ใช้ยังไงอันนี้ถ้าเป็น DR site เขายังต้องมีแผนจำลองพวกนี้นะครับแต่ถ้าใน level system collapse ก็ต้องมีการ restore แต่จุดเนี้ยพี่จะเน้นย้ำเพียงแค่ว่า
เวลามันเกิดปัญหาคุณดำดิ่งในการที่จะเข้าไป troubleshooting เซิร์ชหาวิธีการแก้ปัญหานั้นๆแต่ในขณะเดียวกันคุณต้องมีคำถามทันทีว่าเฮ้ยถ้ายิ่งแก้ปัญหาแล้วไปงมปัญหาตรงนั้นได้เซิร์ชยังไม่เจอหรือหาวิธีแก้ไขปัญหาไม่ได้มันจะลากเวลาไปแล้วมันจะเกิดความสูญเสียในองค์กรคุณจะต้องมีแผน B ทันทีว่าอ้าวแล้วมันมีวิธีอื่นที่จะทำให้การแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเร็วกว่านี้ไหมเพื่อให้ recovery ระบบกลับมาให้ลูกค้าที่สามารถ CF งานได้เอ๊ยสั่งของได้ ลูกค้าสามารถภายในองค์กรสามารถ operate process ภายในองค์กรได้ไม่สูญเสียเวลาไม่กระทบกับการผลิตสมมุติองค์กรเราเป็นผลิตสินค้าผลิตอะไรก็แล้วแต่ไม่กระทบกับกระบวนการสำคัญเหล่านี้เราก็ต้องมีไงเราก็ต้องคิดไงเมื่อเราเป็นอย่างงั้นเราก็จะมีความเป็นโพรเฟสชันนัลมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่ามันเกิดปัญหาอยู่เราไม่ทู่ซี้ในการที่จะไปดำดิ่งกับปัญหาไอทีเป็นนะครับพี่เล่าให้ฟังเป็นไอทีเป็นต่อให้พวกเราไม่มี IT Manager ทักษะนี้พี่ก็อยากจะฝากไปว่าเฮ้ยเวลามันเกิดปัญหา นอกจากคุณจะแก้ปัญหาตรงนั้นอยู่ คุณต้องมีช็อตคัตออกมาด้วยว่าถ้าแก้ปัญหาตรงนั้นไม่ได้ หรือจริงๆคุณควรจะคิดตั้งแต่ตอนแรก revert กลับมาเลยว่ามันเกิดปัญหาอย่างงี้ถ้ามันเกิดปัญหาอย่างงี้วิธีการแก้ไขปัญหาของเรา procedure ที่1ทางเลือกที่1 alternative 2 3ทางเลือกที่1คือ restore RTO ก็คือตึ๊บ1ชั่วโมงขึ้นมาเลยหรือมี RTO สัก5นาทีขึ้นมาได้ไหม Production ขึ้นได้ไหมมีวิธี restore แบบนั้นไหมมีมีริมีแบบแป๊บเดียวขึ้นได้ไหมอาจจะ performance ยังไม่ได้100%แต่ใช้งานได้แล้วเป็นต้นก็มีเหมือนกันเนี่ยคุณก็ต้องเตรียมแผนความต่อเนื่องทางธุรกิจไว้ที่พี่รักพูดคือแผนความต่อเนื่องทางธุรกิจหรือแผนฉุกเฉินหรือแผนอะไรก็แล้วแต่มันคือแผนฉุกเฉินที่ถูกเทสต์และถูกใช้ปัญหาเล็กก็จะไม่ใหญ่ความสูญเสียก็จะน้อยนะครับโดยเฉพาะองค์กรใหญ่แหละองค์กรใหญ่รู้ดีองค์กรใหญ่รู้ดีอยู่แล้วเรื่องพวกนี้แทบจะ แทบจะมีตัวชี้วัดด้วยซ้ำว่าระบบนี้ถ้าเกิด downtime เกิดใช้งานไม่ได้เกิดความสูญเสียชั่วโมงละกี่บาทมีครับพี่รัก handle ลูกค้าแบบนี้อยู่กี่บาทกี่ตังค์นะครับเขาก็ไม่อยากให้มันเสียเวลาเขาไม่อยากให้เรื่องความน่าเชื่อถือมันสำคัญนะไอทีมันจะต้องน่าเชื่อถือถูกไหมครับการที่เราจัดการระบบได้มันเกิดปัญหาได้แหละแต่วิธี handle ปัญหาวิธีการที่จะจัดการปัญหาสำคัญ ซึ่งคนที่จะจัดการปัญหาได้ดีก็ยังเป็นไอทีอย่างพวกเราซึ่งมีความรู้ความเข้าใจอย่างถ่องแท้และไม่ใช่ความรู้ความเข้าใจลึกเท่านั้นมันจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเชิง Total System เหมือนกับคุณเข้าใจระบบในองค์กรของคุณคุณบอกว่ามันมี ERP System อยู่ SAP ก็ได้คุณก็จะรู้ว่า SAP เองเนี่ยมันก็จะมี Database มันก็จะมีแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์ ใช่ไหม Report Server App Server BI Server ถ้ามีนะครับมีอะไรก็แล้วแต่คุณต้องเข้าใจ System Architecture ของระบบนั้นๆซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกับข้างล่างนะข้างล่างเป็นฐานให้บริการแต่ข้างบนไม่ว่ามันจะเป็น On-prem ก็เป็นไปได้นะมี On-prem Database อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ Physical เลยอย่างงั้นอย่างงู้นอย่างงี้หรือเป็น Virtualization ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรที่เรา deploy เราก็ต้องเข้าใจนะครับแล้วฝั่งยูสเซอร์วิ่งเข้ามาแต่ละบริการมันใช้อะไรมันเกี่ยวข้องกับเซิร์ฟเวอร์อะไรพอเราเข้าใจ Total System Infrastructure หรือ System Diagram ของแอปพลิเคชันนั้นๆต่อให้มันจะอยู่บน Docker คอนเทนเนอร์นั่นนู่นนี่มันวิ่งผ่านเน็ตเวิร์กอย่างไร Network Diagram System Diagram ภาพรวมตรงนี้เราเข้าใจกันทั้งหมดเลยครับโอเคคนที่เฉพาะด้านก็ต้องมี ถ้าไม่มีก็มีคนที่มีเฉพาะด้านและให้เขาทั้งทีมก็ต้องเข้าใจ Total System เหมือนกันตั้งแต่ยูสเซอร์วิ่งเข้ามาใช้แอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์จะผ่านมือถือจะผ่านแท็บเล็ตผ่านคอมพิวเตอร์มันวิ่งมามันผ่านอะไร Security เป็นยังไงนะครับเรียกมาแล้วออก Printer เป็นยังไงจัดการสิทธิ์เป็นยังไง Security ยังไงยูสเซอร์ล็อกอินผ่าน Active Directory ไหมยูสเซอร์เป็นแบบไหน handle งานยังไงน่าสำคัญ ช่วงไหนพีกช่วงไหนไม่พีกดึง report ทีเกิดปัญหาไหม
เซิร์ฟเวอร์ที่เป็น database แยกเป็นเซิร์ฟเวอร์มี report ต่างหากว่าเวลาดึง report กระทบกับการเขียนอ่านในเชิง production หรือเปล่าหลายอย่างหลายอย่างมันมีหลายอย่างนะครับต่อให้จะเป็น DevOps เตรียมนั่นโน่นนี่ต่างๆไอ้พวกเนี้ยมันก็ยังมี infrastructure เราอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่อง DevOps คนที่เตรียม DevOps อาจจะเก่งแต่ DevOps พวกเนี้ยจะเป็นคอนเทนเนอร์จะนั่นมันก็อยู่กับ infrastructure ข้างล่างถ้าเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับ System Infrastructure ไปต่อยอด DevOps สักหน่อยหนึ่งเราก็จะเห็นว่าอ๋อมันอยู่อย่างงี้นะมันอยู่งี้นะใช่ไหมคุณจะเป็น Kubernetes คุณจะเป็นนั่นโน่นนี่ใช่ไหมครับหลักการที่พี่รัฐบอกก็จะใช้งานได้เวลามันเกิดปัญหานั่นโน่นนี่คุณแทบจะชี้ได้ว่าเฮ้ยไปดูตรงโน้นโอเค Error message ก็ต้องไปดูแต่ไปดูตรงโน้น นะครับถ้าคุณมีความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์มากพอปัญหาเกิดขึ้นคุณจะสามารถพูดออกมาเลยทันทีว่าปัญหามันคือจุดนั้นไปดูจุดนั้นพี่รักรู้ได้ไงนะครับก็เคยผ่านมาก็เคยผ่านมานะครับแต่ไม่ใช่ว่าอ่าเคยผ่านมาอยู่แล้วยิ่งเราทำอะไรกับระบบอะไรเนี่ยเอาเข้าจริงๆนะครับเราจะมีความรู้ความเข้าใจจนกระทั่งเราเห็นเส้นเลือดมันอะ พอมันเกิดติดขัดในชีพจรในระบบที่เราดูแลเราจะเห็นความผิดปกติที่จุดไหนเราจะมองออกเลยนะในจินตนาการในหัวเราอะนะครับดังนั้นพี่รักก็ฝากว่ามีเวย์เดียวเท่านั้นที่เราจะทำงานของเราแฮปปีมีเวย์เดียวเท่านั้นที่เราจะทำงานของเราให้สนุกก็พูดไปแล้วแฮปปีและถ้ามันเกิดอะไรกับระบบเราเราเองเนี่ยยิ่งสนุกเพราะปัญหาของระบบมันเกิดขึ้นได้ เราเข้าใจอย่างถ่องแท้เราจะบอกได้ว่าปัญหานี้ไปดูตรงนั้นไปดูจุดนั้นรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันจะมีโอกาสเกิดมันเกิดจุดนั้นแหละมันเกิดจุดนั้นเลยไปดูไปดูพอไปดูปุ๊บก็ปรากฏว่าแก้ได้ภายในไม่ถึง5นาทีด้วยซ้ำไม่ถึง5นาทีไม่ถึง3นาทีด้วยซ้ำแก้ปัญหาได้แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ต่อให้วันนี้บัดเจตในการที่จะออกแบบในการที่จะซื้อเซิร์ฟเวอร์มารันงานหรือระบบ Infrastructure มารันงานนั้นเนี่ยไม่ได้วิปมาหลาเพราะว่ามันถ้าใช้ Total Solution อาจจะใช้เงินสัก10,000,000บัดเจตปีนี้มี3,000,000เองระบบที่เราทำธุรกิจยังไม่โตไปถึงขนาดนั้นพอเรารู้ Sizing อันหนึ่งที่จะบอกนะคือพอเราดูระบบพวกนี้มาเราจะรู้ Sizing ของระบบเราจะรู้ Sizing เราจะรู้ Workload ก็ฝึกพวกเราเลยนะไปดู workload ขององค์กรตัวเองศึกษาให้เข้าใจนะครับทำไมพี่รักถึงเน้นตรงนี้ล่ะเหตุผลมันมีนะปัญหาเยอะหลายองค์กรเลยเป็นก็คือพอคุณจะ implement ระบบมันจะต้องมีคอสต์การลงทุนนะครับไอ้ที่ง่ายที่สุดก็คือบางทีเนี่ยเราเองดันไม่อยากที่จะไปสนใจว่าไอ้ซอฟต์แวร์ที่จะมา implement เนี่ยมันใช้workload กันสักเท่าไรเชียวมันต้องใช้ performance ขนาดไหนเชียว มันต้องจัดเต็มขนาดดัตเตอร์เบสใหญ่ขึ้นตั้งแต่ Day 1ไหมบริบทพวกเนี้ยต้องเข้าใจเข้าใจไหมครับคือคุณจะ implement ระบบใหม่ในองค์กรของคุณแต่อย่าลืมนะครับว่าตอนดีไซน์มันก็มีข้อกังวลว่าธุรกิจเราโตขนาดนี้ใหญ่อย่างงี้มันจะต้องลงทุน Infrastructure อย่างงี้ดีแน่นอนมันต้องมีมันต้องตอบโจทย์ธุรกิจ24/7/4ไม่มีตายมันก็ต้องตอบโจทย์ธุรกิจ แล้วมันก็ต้องตอบโจทย์ในทุกๆส่วนไม่ใช่แค่ Infrastructure Server แค่นั้นแหละนะข้อมูลก็สำคัญ Security ก็สำคัญการให้บริการได้ตลอดเวลาแม้ไฟดับก็สำคัญมันสำคัญรวมๆกันอะสำคัญหมดเลยเพื่อที่จะให้ระบบเนี่ยมันให้บริการได้ถูกไหมครับนั่นแหละดังนั้นเนี่ยนะครับสวัสดีครับคุณโสพลดังนั้นเนี่ยความเข้าใจเรื่องพวกเนี้ยสำคัญนะสำคัญนะเออเดี๋ยวนะลืมประเด็นที่จะพูดเลยนะครับพอดีไปทักทายคุณโสพลเข้าไปลืมประเด็น
ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญก็คือความเข้าใจ workload ของระบบในองค์กรของเราวันนี้สมมุตินะครับเราจะทำเรื่องไม่เกินตัวมากเกินไปแม้กระทั่งองค์กรเรารวยนะองค์กรก็เราก็ควรจะเอาตังค์ไปใช้ในจุดที่มันสำคัญถูกไหมองค์กรเรารวยอะแต่เราเองเนี่ยรู้ว่าระบบที่เรากำลัง handle หรือกำลังจะเข้ามามันคือระบบอะไรนะครับแน่นอนว่ามันมี minimum system requirement อยู่แล้วล่ะในระบบต่างๆที่จะมา implement ในองค์กรเรานะครับเราไปดูได้และเราถ้าเข้าใจ workload database ขนาดเท่าไรอะไรยังไงข้อมูลมันลงมาเป็น text มันเป็นรูปภาพมันเป็นแบบไหนถ้าเราเข้าใจลักษณะของข้อมูลที่มันจะโตในระบบของเรามันอาจจะมีการเพิ่มใน database insert อัปเดต delete ใช่ไหม insert อัปเดตแล้วกันเรื่อยๆและข้อมูลอาจจะเป็นไหมมีไหมองค์กรไหนเริ่มใช้ Object Storage แล้ว Object Database แล้วข้อมูลอาจจะเป็น Object ก็ต้องดูว่า Object ที่ว่ามันเป็นอะไรเป็นรูปภาพเป็นอะไรล่ะนะครับต้องดูโครงสร้างระบบ Database ว่ามันโตอะไรโต Text ต่อให้คุณมี100สาขาอย่างที่พี่ตั๊กเคยบอกมันก็โตไปองค์กรแต่ว่าระบบไอทีมันต้องดูว่าข้อมูลขององค์กรเราเนี่ยมันคืออะไรนะครับเรามอนิเตอร์ไปเราจะเห็นนะครับว่าเนเชอร์ของระบบเราอะมันเป็นยังไงพี่ตั๊กตอบให้ไม่ได้100%หรอกต้องไปดูเนเชอร์ของระบบในองค์กรเรา นะทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นการเติบโตของ Virtual Machine การเติบโตของแอปของแอปพลิเคชันดาตาที่มันเกิดขึ้นในองค์กรของเราการเติบโตของข้อมูลในเชิงไฟล์ Server System อันนี้ก็สำคัญก็ต้องดูภาพรวมนะครับแล้วก็แยกแยะออกมาว่าเฮ้ยข้อมูลที่มันโตเนี่ยมันพฤติกรรมคนละแบบเลยกับข้อมูลเชิงธุรกิจก็อาจจะแยก System กันได้ไม่จำเป็นต้องไปรวมเพราะระบบสำคัญในทางธุรกิจมันต้องการ1 low latency มันต้องการ high speed มันต้องการ low latency ถูกไหมครับอามันต้องการลองที่จะแบบโคตร performance ดังนั้นมันอาจจะไม่ต้องการ capacity ต่อให้ต้องการได้ capacity ก็ต้องแพงแต่ระบบเรามันสำคัญแล้วเพื่อตอบสนองได้เราจะเข้าใจแต่พอเราเข้าใจเราก็จะเห็น workload ของเราจริงๆว่าเฮ้ยจริงๆไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้วิธีเร็วของระบบมันไม่ได้อยู่ที่ storage เสมอไปนะมันอยู่ที่วิธีการมันอยู่ที่1การเขียน algorithm ด้วยของซอฟต์แวร์นั้นๆถ้าซอฟต์แวร์เขียน algorithm ไม่ดีนะครับมันก็จะเป็นปัญหาคอขวดอยู่ดีเป็นปัญหาคอขวดเกิดจากส่วนแรกเลยก็คือวิธีการเขียนโปรแกรมวิธีการ query เทคนิคต่างๆพวกเนี้ยนะครับวิธีการพวกเนี้ยก็จะเป็นปัญหาแต่ถ้าเป็นโปรแกรมที่พัฒนามาอย่างยาวนานโปรแกรม worldwide ก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาคอขวดเรื่องแบบนี้แต่ก็เกิดขึ้นได้นะถ้าระบบของคุณมันเป็นระบบแบบ Copper อะคือเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวแล้วให้บริการทุกอย่างไม่มีการแยกแบ่งภาระกันออกไปแบ่งโหลดกันออกไปอะไรประมาณเนี้ยเป็นไปได้เนี่ยพวกนี้สำคัญแต่สกลับเข้ามาประเด็นก็คือตราบใดก็ตามที่เรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบนั้นๆในองค์กรเรามันมีหลายระบบนะครับมีหลายระบบแน่นอนมี Specialist ดูแลแต่ละระบบแต่ก็ต้องมีคนที่ดูแลเป็น Total System Solution ของระบบนั้นๆ ก็อาจจะแยกคนนี้ดู Windows Server คนนี้ดู Linux คนนี้ดู Database คนนั้นนู่นนี่แต่ยังไงก็ตามทีมจะ troubleshooting และแก้ไขปัญหาให้องค์กรได้เร็วนะครับมันจะต้องมีสัก2-3คนที่เป็นคนที่ดู Total Solution ในแต่ละด้านและควรจะสามารถเขาเรียกว่าอะไรไขว้กันได้หมายความว่า สามารถที่จะแลกเปลี่ยนและรู้และเข้าใจใน level เดียวๆกันได้ผมว่าน่าจะดีกว่าที่ใครด้านคนใดคนหนึ่งดูด้านนั้นไปเลยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะว่าไอ้คนนี้ลาพักร้อนก็คงจะต้องมี Second Number Two อะมันมีทักษะมาคอย handle มาคอยดูถูกไหมครับไม่ควรจะเป็น One Man Show เลยนะครับดังนั้นใครเก่งตอนนี้วันนี้คุณเก่งนะครับในทีมในองค์กร นะครับถ้าไม่อยากอะไรก็กูอะไรก็กูนะผมเจอมาเยอะอะไรก็กูอะไรก็กูสิ่งที่เราต้องทำก็คือในทีมเราอะนะครับก็ต้องจัดเซตชุดความรู้
อาจจะไม่เก่งเท่ากันก็ได้เพราะมันจำเป็นต้องมี specialist สุดท้ายคนที่เป็น specialist แหละจะเป็นคนตัดสินใจและแก้ปัญหานั้นๆให้เป็น leader แต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังมีคนที่มีสกิลใกล้เคียงกันคนที่2คนที่3เพื่อเป็นสำรองแต่ถ้าไม่มีก็ต้องหาวิธีการจัดการนะครับท้ายที่สุดท้ายที่สุดนะครับเพราะผมพูดมา85นาทีแล้วท้ายที่สุดสำคัญที่สุดด้วยนะครับเราจะทำระบบอะไรก็ตามเราจะจัดการดูแลระบบองค์กรไหนก็ตามบริษัทเราเป็นยังไงก็ตามสิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องปิดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกถ้าคุณปิดกระดุมเม็ดแรกไม่ถูกปัญหาจะเกิดขึ้นไม่ทุกวี่ทุกวันยังกับตุ่นโผพุโผนะครับ ที่พี่รักจะพูดคือการคุณจงให้ความสำคัญในการออกแบบระบบให้ความสำคัญกับการออกแบบระบบอย่าไปทำระบบแบบนะครับทมันอย่าไปทำระบบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะรูปหน้าปะจมูกหรือไปตายเอาดาบหน้าคุณจะต้องสังเคราะห์หรือวางระบบให้กับองค์กรของคุณก่อนว่าในองค์กรของเราระบบจะต้องเป็นยังไงไม่เอาแบบเดี๋ยวก็โผล่เซิร์ฟเวอร์มาโผล่นี่มาโผล่ไอ้นั่นมาโผล่มาทีละนิดๆนะครับ แน่นอนว่ามันไม่มีองค์กรไหนมันเพอร์เฟกต์หรอกนะอย่างเช่นได้งบประมาณมาทีละเล็กทีละน้องทีละน้อยพอได้มาเราก็ค่อยซื้อตรงนี้มาซื้อตรงนู้นมาซื้อโผล่ๆมาหลายองค์กรยังคงเป็นอย่างงั้นอยู่รู้ไหม Classic Case เนี่ยแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าก็มีของเต็มไปหมดแต่ว่ามันไม่บูรณาการหรือมันไม่เป็น Total System นะครับดังนั้นแนวคิดที่พี่รักจะอยากจะเล่าให้พวกเราฟังก่อนที่จะปิดไลฟ์ก็คือการออกแบบระบบสำคัญดังนั้นคุณจะต้องวางโครงระบบก่อนอย่างเช่นโครงระบบเกี่ยวกับ System Infrastructure ในองค์กรเราจะเป็นอะไรเราจะเป็น VMware Virtualization เราจะเป็น Proxmox เราเป็นอะไรก็ตามนะครับและอย่าไปเป๋นะอย่าไปเป๋ว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ อย่าไปเป๋เรื่องตรงนี้ถ้าตัดสินใจถ้าคุณตัดสินใจแล้วคุณเข้าใจมันดีอย่างเช่นสมมุติคุณดีไซน์จริงๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็น Hyper Converged นะ Hyper Converged มันเหมาะสำหรับ Scale out Scale out แต่ถ้าคุณไม่ Scale out คุณไม่จำเป็นต้องเป็น Hyper Converged เลยนะ Scale out ต้อง Scale out เยอะจริงๆนะกินทั้ง CPU Memory Disk คุณไปอย่างงั้นคุณก็ได้แต่เอาเข้าจริงๆคุณอาจจะเป็น เซิร์ฟเวอร์บวก storage แบบ traditional ก็ได้เข้าใจดีมันปัญหาน้อยไม่มีปัญหาหรอกแต่คุณต้องเข้าใจมันแล้วคุณเอา storage เป็น all flash ยังได้เลยเร็วและ storage บางอันที่ต้องการ capacity คุณก็เป็น storage ที่มันเป็น SATA disk หรือ SAS disk ก็ยังได้ปัญหาในเมื่อคุณเข้าใจและดีไซน์อย่างถูกต้องปัญหาน้อยสเกลได้ up out ยังได้ได้ไหมได้จ่ายตังค์น้อยกว่าเยอะ maintain จัดการง่ายกว่าเยอะแล้ว VM ขององค์กรคุณทั้งองค์กรถึง100ไหมจะเพิ่มขึ้นเป็น200-300ไหมต้องมีวิธีการตั้งคำถามและคำตอบให้ดีถ้าบอกว่าต้องการ performance อะไรวะตอบให้ได้อย่ามโนต้องมี performance อย่างนั้นอย่างงี้นะครับถ้าตอบไม่ได้คุณก็จะเอาไอ้ที่คุณไม่ชัดเจนไปให้องค์กรจ่ายตังค์เพิ่มและเกิดประโยชน์น้อยเอาตังค์บางส่วนเอาไว้ลงทุนอย่างอื่นดีกว่าอย่างงี้เป็นต้นนะครับเพราะพี่รักทำตั้งแต่สเกลเล็กจนถึงสเกลใหญ่ๆเลยสเกลใหญ่ๆก็หลัก10,000,000อะนะครับเคยออกแบบมาหมดแล้วเซิร์ฟเวอร์เล็กๆที่พี่รักมีลูกค้าเป็น SME มีเซิร์ฟเวอร์เครื่อง1เครื่องก็มีครับพี่ยังดูแลให้อยู่ถึงปัจจุบันเนี่ยและซื้อเซอร์วิซพี่รักต่อเนื่องมาเป็น10ปีแล้ว handle งานได้ทั้งบริษัทนั่นแหละบริษัทจะโตเป็นพันล้านก็แล้วค่อยขยายไงแล้วมันมีจุดอ่อนได้ไหมระบบมีได้แต่แก้ปัญหาคือจุดอ่อนนั้นแก้ยังไง
เข้าใจเปล่านะครับดีไซน์เซิร์ฟเวอร์ก็ดีไซน์ให้มัน redundancy ให้มากขึ้นหน่อยเป็นต้นเป็นโนดอ้วนๆหน่อยก็ได้มันขึ้นอยู่กับสไตล์แล้วเสร็จปุ๊บองค์กรใหญ่ขึ้นมาหน่อยแน่นอนเราจะดีไซน์แบบนั้นไม่ได้มันก็ต้องเป็น cluster มันก็ต้องเป็น redundancy core switch firewall double เลยมี redundant ทุก layer ก็ทำมาแล้วไอ้ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวก็ทำมาแล้วรัน ERP ด้วยซอฟต์แวร์ตั้งหลายล้านเลยมีเซิร์ฟเวอร์1เครื่องเขาถามพี่รักว่าเอาพี่รักก็นำเสนอนะครับไปเจอลูกค้าก็เป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงก็ไปคุยให้ฟังว่าเนี่ยระบบนี้มันสำคัญซื้อซอฟต์แวร์ตั้งเยอะแล้วถ้ามันเกิดนั่นโน่นนี่ต่างๆพี่ก็ยกอธิบายไปให้เหตุผลว่าก็ต้องลงทุน System ที่มันมารองรับระบบนี้นะที่ที่มันเป็นระบบที่มันทนทานเป็นคลัสเตอร์อะไรงี้พี่ก็อธิบายให้เขาฟังเขาเข้าใจนะครับแล้วเสร็จปุ๊บนะอยู่มาวันหนึ่งนะครับพี่รักเองก็ไปเจอลูกค้าท่านนี้ก็เชิญพี่ไปจิบชาด้วยนะครับจิบกาแฟที่ร้านกาแฟพี่รักผมถามหน่อยถามจริงๆนะเครื่องสมมุติว่ามันไม่ใช่ cluster อย่างที่คุณรักเล่าให้ฟังเนี่ยแล้วผมเอามารันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์1เครื่องเพราะว่ามันอาจจะมีข้อจำกัดด้าน Budgeting ปีแรก2ปีพอเราไปลงทุนนั่นนู่นนี่รันได้ไหมจากเซิร์ฟเวอร์1เครื่อง2เครื่อง3เครื่องตอนแรกผมก็บอกว่าเหลือ2เครื่องได้นะต่อแซมนะครับท่านก็เฮ้ยดูแล้วมันไม่ได้เว้ย Budgeting 1เครื่องได้หรือเปล่าคุณรักดูให้ผมหน่อยยังไม่ต้องตอบตอนนี้ก็ได้นะครับผมอยากให้ดูอาผมเองก็ต้องเรียนนะครับว่าพี่รักเองก็มีประสบการณ์แต่การที่จะตอบคำถามเชิงอย่างงั้นมันก็ดูบ้าบิ่นเกินไปนะครับแต่ก็ไม่อยากที่จะมานั่งมานั่งและต้องบอกอยู่ดีว่าเฮ้ยจริงๆอะมันก็ทำได้นะพี่รักตอบทันทีเลยนะตอนนั้นน่ะไม่อยากให้เสียเวลาพี่รักก็ตอบเลยทันทีว่าถามว่าอยู่บนเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวได้ไหมถ้าถามผมบอกว่าได้แต่ถ้าดูจาก เวลาพวกเราไปดูนะครับว่าแอปพลิเคชันที่รันเขาจะบอก Infrastructure มาคุณควรจะมีเซิร์ฟเวอร์แล้วคุณควรจะมีเซิร์ฟเวอร์1 2 3 4แต่เคสนี้พี่รักบอกว่าอยู่บน Virtualization เลยได้แต่เดี๋ยวผมดูเซิร์ฟเวอร์ดีไซน์ให้ถ้าไปถาม Vendor implement นั้นๆที่เป็น SaaS นะเป็น SaaS เขาก็จะบอกว่าไม่แนะนำเลย ไม่ควรจะไม่ถ้าด้วยประการทั้งปวงแต่พี่รักจากประสบการณ์พี่รักนะพี่รักก็บอกว่าถ้าถามว่ามันรันได้ไหมรันได้แต่ต้องเข้าใจว่าทำไมถึงดีไซน์แบบนี้เพราะ1เราติดเรื่องบัดเจตในเคสที่เซิร์ฟเวอร์หรือฮาร์ดแวร์เครื่องนี้ทั้งเครื่องเนี่ยมันเกิดปัญหาเลยเนี่ยอันนี้แหละคือปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งในความเป็นจริงเซิร์ฟเวอร์1เครื่องณปัจจุบันเซิร์ฟเวอร์เองก็มี SLA ที่เขาเทสต์นะว่ามันก็ทนทานนะ เซิร์ฟเวอร์1เครื่องเนี่ยจะระเบิดเลยพัง CPU พังนั่นนี่เนี่ยปีหนึ่งเปิดเนี่ยบอกเลยนะถ้าพูดถึงแฟกต์ตรงนี้เนี่ยพี่รักก็บอกเลยนะว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่มันโอกาสเกิดน้อยแต่จะจัดการเรื่อง weak ตรงนี้ยังไง weak design ตรงนี้ยังไงมากกว่านะครับพี่ก็บอกว่าทำได้แต่ต้องเข้าใจว่ามันมีความเสี่ยงนั่นโน่นนี่รับได้ใช่ไหมรับได้นะครับรับได้นี่ก็คุยกันตรงไปตรงมา มันไม่ได้หมายถึงว่าพี่จะไม่ให้มันเกิดปัญหา100%มันอาจจะเกิดได้แต่วิธีการดีไซน์ของพี่มากกว่าที่มันจะทำให้ถ้ามันเกิดล่ะวิธีแก้คืออะไรแล้วเราจะเอาระบบคืนมาได้ยังไงระบบเนี้ยนอกจากซื้อซอฟต์แวร์และ implement ก็เป็นหลายตังค์นะเป็นหลักล้านเลยพี่ก็อธิบายให้ลูกค้าฟังเนี่ยดังนั้นจะมาลงทุนฮาร์ดแวร์โดยที่ผมจะตอบสุ่ม4สุ่ม5ไปเลยนะว่าเฮ้ยมันก็ได้เพราะอยากได้งานบอกตรงเลยนะครับ
พี่รักไม่เคยทำงานแบบนั้นคือถ้าจะทำงานร่วมกันกับใครก็ต้องคุยกันตรงนี้แหละให้เข้าใจไงว่าแก่นของดีไซน์คืออะไรปัญหาของระบบมันคืออะไรจะแก้มันคืออะไรระบบนี้ดีไซน์แบบนี้เพราะอะไรระบบนี้ควรจะดีไซน์อย่างงี้เพราะอะไรถ้ามันเกิดปัญหา1 2 3ทีดีไซน์เนี้ยมันมีจุดอ่อนอะไรบ้างวิธีแก้ไขปัญหาแก้ไขจุดอ่อนน่ะมีอะไรได้บ้างลดความเสี่ยงทำอะไรได้บ้างนะครับนับตั้งแต่วันนั้นแหละ นะครับพี่ก็ช่วยเขาลดคอสต์ได้อหลักล้านนะครับในพรอเจกต์นี้มันมีทั้งมันไม่ใช่มีแค่เซิร์ฟเวอร์นะพวกเรามันมีเซิร์ฟเวอร์ซอฟต์แวร์นั่นนู่นนี่ที่พี่ส่งมอบให้ลูกค้าก็เยอะอยู่แหละโดยแต่ถ้าเป็นเฟสที่เป็นที่พี่นำเสนอตอนแรกที่มันเรื่อง HA High Availability จัดการเรื่องห้อง Data Center ด้วยเรื่องไฟเรื่องอะไรต่างๆก็ต้องมีด้วยก็ต้องคุยกันด้วยเพราะว่าไฟดับบ่อยก็ต้องไปคุยเรื่องตรงนี้พวกนี้ด้วย เพื่อที่จะอุดไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวไฟไม่เสถียรเซิร์ฟเวอร์ไม่สเตเบิลอีกเดี๋ยวมีปัญหาไฟดับฮาร์ดแวร์พังสุดท้ายในเคสนี้เมื่อ8ปี8ปีมาแล้วนะครับโดยดีไซน์นี้ยังคงอยู่รู้เปล่าเซิร์ฟเวอร์อาจจะถูกเปลี่ยนไปแล้วด้วยพี่รักนี่แหละเซิร์ฟเวอร์ถูกเปลี่ยนไปแล้วดีไซน์ยังเป็นดีไซน์เดิมรู้เปล่าแบ็กอัป Restore หนาแน่น Redundancy บนเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวก็หนาแน่นดิสก์ตายได้หลายตัวเลยแต่ไม่ได้วแต่ไม่ได้ดีไซน์เวอร์เกินไป Power supply ไม่พังบ้างเสียแต่ไม่เคยเสีย2ตัวต่อให้เสีย2ตัวไม่มีพี่รักจะเตรียมแผนให้ลูกค้าพี่ก็คือมีเครื่องสำรองที่บริษัทก็มีที่มันมี workload ที่มันรองรับ performance ได้ใกล้เคียงกันหรือมันมีทางอื่นน่ะครับที่พอเราทำไปหลายปีมันก็มี hardware เดิมด้วยก็ต้องหาทางใช้ของเดิมให้มันเกิดคุณค่าไม่ได้ทิ้งเปล่ายังคงต่อ MA ได้อะไรต่างๆนานาพวกนี้ นะครับโดยดีไซน์มันจะทำให้เห็นว่าระบบเนี่ยทำงานยังไงระบบนี้มีจุดอ่อนอะไรระบบนี้เพอร์เฟกต์ยังไงระบบนี้ยังขาดอะไรและถ้าเมื่อเกิดปัญหามันเกิดเชิงระบบมันจะเห็นอะเชิงระบบมันไม่ได้ต่างกันแล้วเพราะเชิงระบบเราถูกดีไซน์ไว้ดี Client Server Join Domain มี Database มีระบบไฟล์เซิร์ฟเวอร์มีระบบแอปพลิเคชันมี Reporting Service มีระบบ Business Intelligence BI โดยดีไซน์ System มี Firewall มี Security นั่นนู่นนี่เยอะแยะมีแบ็กอัปกี่ชั้นเห็นไหมพอมันเกิดปัญหาปุ๊บ by design มันอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์แต่มีวิธีแก้ปัญหาแน่นอนและปัญหาที่มักเกิดขึ้นไม่ใช่ปัญหาเรื่อง Hardware เสียเชื่อเปล่าถ้ามันจะเกิดถ้าวางระบบไม่ดีนะครับยกตัวอย่างที่พี่ลักษณ์อธิบายเนี่ยหลังจากที่พี่ implement มาให้เนี่ยเชื่อไหมพี่ขาย MA พี่รักให้บริการด้าน MA Total System ที่ดีไซน์เนี่ยให้มันรู้ไปว่าผมเป็นคนดีไซน์ทั้งหมดเองปัญหามันต้องน้อยถึงจะมีกำไรเขาก็ถามคุณรักจะมีกำไรอะไรคิดราคาแค่นี้มีถ้ามันไม่เกิดปัญหาไงดังนั้นระบบดีไซน์ดีจะไม่เกิดปัญหาต่อให้เกิดปัญหาก็แก้ได้ไวรู้ว่าเกิดจากอะไรเห็นไหม และถ้าระบบณปัจจุบันมันมีข้อจำกัดจะต้อง scale out หรือ up มันขึ้นไปก็รู้ว่าต้องทำยังไงและรู้จะต้องต่ออะไรเพิ่มของเก่ายังใช้ได้หรือเปล่าใช้ได้ของใหม่เข้ามาปุ๊บผสานระบบแข็งแกร่งขึ้นระบบมี resiliency มากขึ้นไม่ต้องห่วงเรื่อง hardware พะวงหน้าพะวงหลังอีกต่อไปแล้วมี MA มีอะไรต่อ Core นะครับ เปิดเคสต่างๆถนัดเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้ช่วยได้นะเปิดเคสไม่เป็นกว่าจะเคลมอีกนะการเลือกใช้เทคโนโลยีอีกก็ถึงเป็น Tech Adopt ไงพี่รักถึงมาตั้ง Tech Adopt นี่แหละพวกเราเว้ยเพราะว่าเราเข้าใจเทคโนโลยีเราผสานเทคโนโลยีมาใช้แล้วพอเข้าใจเราจะเข้าใจมันลึกได้ก็ลองทดสอบมันดูลองทดสอบมันดู
มีหลายเคสมากที่พี่รักทดสอบเทคโนโลยีโดยเฉพาะเทคโนโลยีอย่างเช่นวายฟายเซอร์วิซเมื่อสมัยก่อนมันจะมีเซอร์วิซแบรนด์ดังมันก็มีหลายแบรนด์นะครับจนกระทั่งพี่รักต้องเทสต์กับสวิตช์บางแบรนด์ที่มันช่วยลูกค้าลดคอสต์ใช้มาหลายปีมันไม่เห็นพังเลยเฮ้ยเทคโนโลยีมันเริ่มเปลี่ยนหลายๆอย่างเริ่มสเตเบิลหลายๆอย่างที่เคยเป็นแบรนด์ SOHO มันเริ่ม performance มันเริ่มเป็นแบรนด์เริ่ม small business หรืออะไรเงี้ยเอามาเทสต์เอามาใช้ปรากฏว่าเฮ้ยไม่เห็นพังเลยและราคาดีด้วย แทนที่จะยึดติดกับแบรนด์ High end มากเกินไปมันคอสต์สูงให้ลูกค้าแล้วก็ขยับลงมาแล้วก็กล้าที่จะดีไซน์ใส่เพราะเราเทสต์มาไงพี่รักก็ใช้ที่บริษัทเทสต์ใช้นะครับเทสต์อย่างหนักหน่วงบางกรณีนะเทสต์อย่างหนักหน่วงไอ้ชักปลั๊กดับกลางอากาศถอดชักเข้าชักออกไอ้เลทนั่นน่ะในหลายกรณีเทสต์มาหมดแล้วแต่ไม่แนะนำให้เทสต์ไม่ใช่อย่าไปทำเป็น Production นะแต่รู้ หรือแม้กระทั่งการขยายการ expand การอะไรอย่างเงี้ยต้องเทสต์พวกนี้สำคัญเพื่อที่จะตอบโจทย์คำที่ดีที่สุดก็คือดีไซน์ดีปัญหาน้อยดีไซน์ระบบถูกต้องปัญหาน้อยนะครับพวกเราชาวไอทีเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วเมื่อปัญหาน้อยเราจะได้มีเวลาไปพัฒนา process เราจะมีเวลาไปพัฒนากระบวนการบริหารจัดการไอทีในองค์กรของเรา IT Service Management จะเป็นตัวสำคัญ on top ขึ้นมาหลังจากที่ระบบไอทีนิ่งปัญหาเกิดได้บ้างแต่การบริหารจัดการไอทีในองค์กรย่อมสำคัญเขาถึงพยายามที่จะมาพูดถึง Digital Transformation นั่นโน่นนี่ถ้าไอ้ข้างล่างที่พี่ลักษณ์พูดเนี่ยมันไม่นิ่งไอ้ทำข้างบนมันก็ไม่ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ดังนั้น IT Operation IT Service Management IT Strategy IT Design ก็เป็นสิ่งสำคัญที่มันจะมาก็คือมันเป็น IT Service Management นั่นแหละ ITSM หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินเรื่อง ITIL ISO 20,000อะไรพวกเนี้ยไอ้พวกนี้สำคัญนะสำคัญมากไม่ต้องไปยกขโยงมันมาใช้ทั้งหมดนะเอามาแอปพลายใช้พอมันเกิดปัญหาเราจะตอบสนองยังไงจะจัดการปัญหาเป็นอิเวนต์จะจัดการอิเวนต์ยังไงจะจัดการปัญหายังไง ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเราจะรับเหมือน helpdesk อะองค์กรที่ใหญ่ขึ้นจะเริ่มมี helpdesk มีใช่ไหม helpdesk ล่ะเราจะให้เวลาแก้ปัญหาระดับนี้ระดับสำคัญระดับอะไรต่างๆภายในระยะเวลาเท่าไรและถ้าไม่ได้ต้องส่งต่อเพื่อให้ได้ SLA escalate ขึ้นไปใครใช่ไหมครับปัญหาที่มันหนักมากต้องมีใครตัดสินใจเรื่องพวกนี้ไม่ได้เหนือความเป็นจริงนะ มันเป็นเรื่องที่ถูกใช้โดยที่พวกเราไม่รู้ตัวอยู่แล้วแต่พี่รักบอกเลยว่าจะต้องมีเวลาในการพัฒนากระบวนการเข้าใจนะเพราะสำคัญที่สุดเราทำงานด้านไอทีก็เพื่อให้บริการองค์กรเราไม่ใช่หรือถูกไหมเราก็ต้องทำให้คนที่เป็นยูสเซอร์เนี่ยเขา1ละไว้วางใจเราได้เชื่อใจเราได้ไม่ใช่เป็นศัตรูกันนะก็คือพทำไมพี่พูดคำว่าเป็นศัตรูกับยูสเซอร์ล่ะเพราะหลายๆที่มีแบบนี้ไงมีแบบนี้เราในฐานะเป็นคนไอทีเราต้อง1ก็ต้อง compromise อะ เพื่อที่จะให้เขาเองอะเขาเหล่านั้นเนี่ยเขามีหน้าที่ทำงานเขาไม่ต้องมาลบรากับเราเรื่องไอทีหรอกเราก็ต้อง provide ให้เขาใช้งานได้ใช้งานได้ต่อเนื่องปัญหาน้อยสุดเขาไม่อยากมามีปัญหากับเรื่องไอทีเลยเขาอยากทำงานของเขาเขาอยากทำงานของเขารับใช้องค์กรเราต่างคนต่างอยากใช้งานใช่ไหมครับเราเองก็ต้อง1สร้างความเชื่อมั่นเรื่องของไอทีมันเป็นเรื่องความเชื่อมั่น ถ้าเราไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับยูสเซอร์ของเราองค์กรของเราได้ไอทีลุ่มๆดอนๆก็ไม่มีใครอยากจะใช้ไอทีก็ไม่ success นะครับความภาคภูมิใจเราก็จะหายไปเราก็ต้องดึงความภาคภูมิใจของเรากลับมาก็คือจัดการระบบให้เขาใช้งานได้อย่างดีให้เขาได้ทำงานของเขาได้เต็มศักยภาพปัญหาน้อยปัญหาน้อยมันเกิดจากการที่เรามีความเข้าใจในการวางระบบไอที และที่สำคัญ
ความซับซ้อนของไอทีของเราก็จะลดลงเพราะเราเข้าใจในการที่จะเอาเทคโนโลยีมาใช้ในห้องดาตาเซนเตอร์ของเราจะไม่มีเซิร์ฟเวอร์อิเล็กเคขะเยอะแยะมากมายเดี๋ยวก็ซื้อยี่ห้อนี้เดี๋ยวก็ซื้อยี่ห้อนี้เดี๋ยวก็ซื้อยี่ห้อนี้ไม่เคยเสถียรเลยเพราะคุณไม่มีความรู้ในการจัดการระบบคุณไม่มีความรู้ในการ handle ว่า process ในระบบของคุณเนี่ยหรือแม้กระทั่ง workload ในระบบของคุณเป็นอะไร เอาเข้าจริงๆถ้าคุณเข้าใจเรื่อง workload กับเรื่องการ optimization มันกับเรื่องดีไซน์คุณจะเอาระบบพวกเนี้ยอยู่บนเทคโนโลยี virtualize ยี่ห้อใดๆแล้วคุณเข้าใจมันอย่างดีแล้วคุณจัดการมันได้ระบบของคุณก็ไปได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนยี่ห้อนั้นยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้หรอกเว้นเสียแต่ว่า workload ของคุณมันพิเศษมากจริงๆระบบพวกนี้เดิมๆเอาไม่อยู่แล้วคุณก็ ต้องเฟ้นหาว่าเฮ้ยเมื่อองค์กรเราต้องการความเร็วความแรงและระยะเวลาในการประมวลผลที่สั้นมันควรจะเป็นอะไรเพราะว่า workload ปัจจุบันเราสัมผัสมากับตัวกับทีมแล้วนี่ว่าโอ้โฮ query ทีเนี่ยขึ้นเบิร์ดตึ้งนะครับค้างไปเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับโดยเราเองเนี่ยลงทุนแล้วมันแก้ปัญหาจริงๆหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากการไม่ optimize วะ ต่อให้ซื้อฮาร์ดแวร์ใหม่มา20,000,000มันก็ไม่แก้ปัญหานะคุณก็ควรจะออกความคิดเห็นด้วยเหมือนกันท้ายที่สุดหลายๆองค์กรผมเจอครับว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ฮาร์ดแวร์ใหม่กรณีที่1นะครับฮาร์ดแวร์ใหม่ก็อาจจะช่วยเราได้ถ้าเราลองทุกอย่างแล้วอะก็อาจจะช่วยได้ใช่ไหมก็อาจจะช่วยได้แต่หลายๆเคสคือเอาฮาร์ดแวร์ใหม่ก็ไม่ช่วยแต่มาโฟกัสเรื่องการ optimize system optimize database optimize เซิร์ฟเวอร์ดีขึ้นเฉยเลยโดยไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีดังนั้นไอ้พวกเนี้ยเราก็ต้องไตร่ตรองเช็กดูปัญหาที่เกิดขึ้น root cause วิเคราะห์ให้ถึงแก่นแท้ของต้นตอของคอขวดนั้นปัญหานั้น poor performance นั้นๆและท้ายที่สุดคุณจะเจอว่าวิธีการแก้ไขปัญหาที่ถูกจุดและใช้เงินอย่างคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์คืออะไรนั่นแหละถ้าคุณทำแบบที่พี่บอกได้คุณก็ถือว่าสุดยอดนะครับนะถือว่าสุดยอดนะครับก็สำหรับค่ำคืนนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็มีโอกาสเดี๋ยวจะตอบคำถามให้นะครับก็ต้องบอกว่า Tech Adopt ไม่ใช่ช่องที่จะมา troubleshooting ให้พวกเรานะแต่จะมาให้แนวทางความรู้แบบนี้แหละนะครับส่วนท่านที่เจอปัญหาถามได้ถ้าผมเคยเจอประสบการณ์นั้นก็ไกด์แต่จะไม่ได้คงไม่มีเวลาไปบอกว่าปัญหานั้นน่ะไม่ใช่ครับยุ่งจะตายอยู่แล้วนะครับงานพี่รักก็เยอะนะครับดังนั้นถ้าคาดหวังให้พี่รักมาตอบแล้วเชิงแก้ปัญหาพี่ต้องขออภัยด้วยนะที่คาดหวังตรงนั้นอาจจะไม่ตรงนะครับ ไม่ตรงอาโอเคนะครับขอบคุณพวกเราที่เข้ามารับฟังติดตามนะครับเจอกันในไลฟ์ครั้งหน้านะครับจริงๆเนี่ยถ้าสมมุติอยากจะให้คุยเรื่องอะไรก็ตามนะครับขอสุดท้ายขอเชิญชวนมาสมัครเมมเบอร์มาช่วยพี่รักให้มีพลังให้มีกำลังใจหน่อยนะครับอย่างคุณสิทธิพลที่ถามเนี่ยก็เป็นเมมเบอร์เนี่ยขอบคุณนะครับจะมีรูปดาวขึ้นนะจะเป็น membership นะครับเดี๋ยวพี่โอเคพี่ขอเวลาอ่านนิดหนึ่งนะครับบอกว่าสอบถามครับเซิร์ฟเวอร์ AD ใช่ไหม Win 2016 Sync Microsoft 365หากจะเปลี่ยนไป Sync เซิร์ฟเวอร์ใหม่ Windows 2022มีผลกระทบกับยูสเซอร์มากแค่ไหนครับเอ่ออันนี้ ยังไม่เคยเช็กแฮะยังไม่เคยเช็กว่ามีผลกระทบไหมแต่จริงๆน่าจะมีว่ามันน่าจะไปดูหัวข้อนี่แหละครับว่าถ้าเราเปลี่ยน Server Sync อะปกติมันจะให้ลงปกติมันจะมีเรื่องของ Azure Sync ปัจจุบันเนี่ย Windows Server มันจะมี Azure Sync Software ไอ้ตรงนั้นมันน่าจะ add Server Sync replace อันใหม่ได้คิดว่าถ้ามันซิงก์นะครับ tools เนี้ยมันจะเก่งพอมันจะไม่ sync duplicate ขึ้นไปแน่ๆถ้าเบื้องต้นไม่น่าจะกระทบ
ไม่น่าจะกระทบแต่ไปดูว่ามันจะมี warning อะไรครับคุณสิทธิพลไปดูเถอะนะครับอย่างล่าสุดพี่ก็ให้ทีมเขาซิงก์ยูสเซอร์ขึ้นไปเพราะว่า migration จาก Exchange ข้างล่างขึ้นไป365อย่างเงี้ยให้ลูกค้าพี่อยู่นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยมันก็คือ AD ด้วยกันแต่เอามาซิงก์กับคนละเครื่องอาจจะต้องไปเช็ก tool ดีๆมันจะมีขั้นตอนอยู่แหละว่าคุณเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ AD อะแล้วซิงก์กับ AD อันใหม่เพราะว่าคุณเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เครื่องใหม่ใช่ไหมจากอย่างเช่นใช้ AD 2016เป็น2022เงี้ย มีแน่นอนมีแน่นอนนะครับและคิดว่าไม่น่ากระทบไม่น่ากระทบแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นผมอยากให้ไปอ่านรายละเอียดลึกว่าสเต็ปในการทำยังไงมากกว่านะครับคุณสิทธิพลนะโอเคก็คิดว่านะครับไม่มีอะไรจะการันตีเรา100%คำแนะนำที่พี่ลักษณ์ให้ไปนี่ก็เป็นไกด์ไลน์ซึ่งจากสมมติฐานมันไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างงั้นแต่เชิงรายละเอียดเชิงลึกก็จะเป็น สิ่งที่จะทำให้เราได้ทดลองและพอเราเห็นเราจะเก่งขึ้นนะครับเราจะต้องสลายความกลัวของเราโดยการมีความรู้แล้วก็ลงมือทำขอบคุณที่ติดตามนะครับเจอกันในไลฟ์ครั้งหน้านะครับถ้าอยากให้พี่รักคุยเรื่องอะไรก็บอกมาได้นะถ้ามันเป็นหัวข้อที่สามารถที่จะมาพูดแบบนี้ได้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับก็จะมาคุยให้ฟังนะครับพี่คิดว่าเป็นคอมมิวนิตีที่ดีเจอกันในไลฟ์ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ